โลทดสอบโอเคพอดีเลยไหมโอเคอ๋อPDN สวัสดีครับออกมาคนแรกเลยนะสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสมาชิกเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกหลังบ้านแล้วก็ FC ผู้ติดตามนะฮะทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านอีกเช่นเคยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อจาก EP ที่แล้วนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์เรือนใหม่นะครับที่ใช้อยู่ใน Fortuner นะครับอัปเดตนะครับอัปเดตเรือนใหม่ Fortuner นะครับสถานะการซ่อมแล้วก็เรือนใหม่รถบรรทุก Isuzu นะครับสถานะการซ่อม 100% นะครับส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าใช้งานได้ปกตินะครับที่อยู่ในคอร์สหลังบ้านนะแล้วก็ Isuzu FRR ก็ใช้ได้ปกตินะครับ Fortuner ใช้ได้ปกติเลยนะครับตรวจซ่อมตามนั้นเลยนะลำดับอาการตรวจซ่อมตามนั้นเลยนะครับลำดับอาการก็คือเราจะต้องทำอย่างละเมียดละไมนะครับแล้วก็ศึกษาไดอะแกรมพื้นฐานศึกษาเรียนรู้องค์ประกอบเกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะทั่วๆไปนะครับทรานซิสเตอร์ตัวต้านทานพูลอัพพูลดาวนะครับความรู้ในเรื่องของตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับก็ต้องด้วยนะครับใครไม่ทันเรื่องตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับก็ไปเก็บนะครับก็มีหลายตอนเลยนะครับ EP นี้ก็จะเป็นภาคต่อจากคราวที่แล้วนั่นแหละนะ EP นี้เราจะมาจำลองเซ็นเซอร์น้ำมันนะครับเซ็นเซอร์ที่อยู่ในถังน้ำมันนะครับจั่วหัววันนี้ก็คือว่าสมมติว่าเราไม่มีตัวต้านทานปรับค่าได้ตรงเป๊ะนะเราจะทำยังไงมันจะมีวิธีการถ่วงค่านะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปถ่วงค่าเรียนรู้เรื่องการถ่วงค่าเนี่ยเรามาเรียนรู้ ไดอะแกรมพื้นฐานนะครับของตัวต้านทานปรับค่าได้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะ ตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายแบบนะครับหลายสไตล์เลยนะครับเลือกใช้ได้นะฮะสามารถเลือกใช้ได้ตามบริบทตามต้นทุนนะครับตามการหามาได้นะครับตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเวลาเราจะเรียนรู้มันเนี่ยให้เขียนแบบจั่วบ้านไว้ก่อนนะครับเขียนแบบจั่วบ้านแบบนี้ไว้มันปากกาไส้จะหมดขา1อยู่ทางซ้ายนะครับขา2อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ขา3นะครับแบบนี้นะครับระหว่างค่าเนี่ยก็จะมีค่าความต้านทานซึ่งกันและกันนะครับเวลาที่เราหมุนปรับนะครับหมุนปรับขึ้นนะครับหมุนปรับขึ้นโดยธรรมชาติเนาะของมนุษย์หมุนปรับขึ้นเนี่ยก็คือหมุนจากซ้ายไปขวาบื้ออย่างเงี้ยหมุนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับค่าความต้านทานนะครับอันนี้คือค่าความต้านทานระหว่างขา1กับขา2อันนี้คือค่าความต้านทานระหว่างขา2กับขา3นะมันจะอยู่แบบนี้สมมุติว่าเราปิดนะปิดปุ๊บความต้านทานขา1กับขา2มันจะต่ำให้เราจำโมเดลแบบนี้นะโมเดลการเรียนรู้นะครับเวลาเราเลื่อนเปิดเนี่ยมันจะไปเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือความต้านทานระหว่างขา2กับขา3เนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงส่วนความต้านทานขา1กับขา2เนี่ยมันจะเริ่มมากขึ้นนะครับแบบนี้เวลาเราเรียนรู้เราจำไดอะแกรมนะครับเราจดจำหรือเราเทคนิคการจำเนี่ยให้จำเหมือนจั่วบ้านนะครับขา1ขา2ขา3มันจะอยู่กับเราไปเลยแล้วก็เวลาเราไปตรวจไล่วงจรที่มีตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยไดอะแกรมพวกนี้พอเราจำได้เนี่ยนะครับเราจะรู้ว่าขาไหนมันแตะอยู่กับอะไรนะครับเราก็จะสามารถมาล่างบล็อกไดอะแกรมได้แล้วเราจะตรวจซ่อมได้นะครับประมาณนี้นะเวลาถ้าเราหมุนขึ้นปื๊ดนะอันนี้คือ2 3อันนี้คือ1 2เนี่ยมันก็จะมากขึ้น2 3ก็จะน้อยลงปื๊ดอย่างนี้นะครับคราวนี้มันก็จะเป็นจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปที่เราเรียนกันเมื่อ EP ที่แล้วนะ
จุดที่แล้วเนี่ยที่เราปรับแล้วเพี้ยนนะใครไม่ทันก็ตามไปดูหลังบ้านนะเราจำลองเซ็นเซอร์น้ำมันเนี่ยผมใช้ตัวนี้เข้ามานะตัวนี้คือ potentiometer ทดรอบ 1K 2K นะ 2K นะพอ 2K เนี่ยเวลาเราปรับเนี่ยมันจะขึ้นลงไม่ตามใจเราหมายถึงว่าเวลามันปรับมันปรับได้ตามใจมันทดรอบได้จริงแต่ว่าเมื่อมันอยู่ในวงจรที่เราตรวจซ่อมนะครับหรือวงจรที่เรากำลังจะทำอะไรสักอย่างนะครับแรงดันเนี่ยมันเปลี่ยนนะแต่ว่าการทำงานของอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามใจเรานะครับยกตัวอย่างเนี่ยตัวนี้นะครับจาก EP ที่แล้วนะตัวนี้เป็น potentiometer 2K เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้แบบ 2K นะครับ 2K นะเดี๋ยวผมมองสะท้อนแสงให้นิดนึงนะครับเนี่ย 2K เขาเขียนไว้บวกลบ บวกลบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับช่างมันเถอะนะครับหาไม่เจอนะครับ 2K นะแล้วเจ้าเซ็นเซอร์น้ำมันเนี่ยเขาจะมี V-in เข้ามาใช่ไหม V-in เข้ามาปั๊บผ่านไดโอดนะครับผ่านไดโอดปั๊บกรองด้วยคาปานิดหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นPNP transistor นะครับPNP ผมเขียนแบบนี้นะครับ PNP นะแล้วก็จะมี NPN นะครับควบคุมไฟขาเบสนะครับระหว่างทางจะมีตัวต้านทานอยู่ประมาณนึงอันนี้ CPU เข้ามาสั่งนะอันนี้ความเดิมก่อนนะความเดิมตอนที่แล้วนะครับเวลาที่เราต่อไฟ12โวลต์เข้ามาเนี่ยเพื่อเข้าทดสอบการทำงานหรือการซ่อมนะครับผ่านไดโอดมาเนี่ยแรงดันจะต่ำลง 0.5 โวลต์นะครับมาตรงนี้ก็จะเหลือ 11.5 นะครับถ้า PNP ตัวนี้ทำงานนะครับตรงนี้ก็จะต้องลบ 0.5 ด้วยเวลาที่แรงดันที่มันลดลงเนี่ยมันจะลดลงเป็นทอดถ้าผ่านเซมิคอนดักเตอร์ส่วนมากจะลดลง 0.5 ทุกขั้นตอนนะครับถ้าเกิดผ่าน PNP ได้เนี่ยถ้า PNP ตัวนี้ทำงานนะตรงนี้จะอยู่ประมาณสัก11 โวลต์นะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดค่าตัวค่อมมัน 0.6 นะครับก็ต้องลบด้วย 0.6 ถ้าเกิดค่าตัวค่อมไดโอดตัวนี้มัน 0.6 ก็ต้องลบด้วย 0.6 นะมันเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับเวลาเราเรียนรู้นะประมาณนี้เข้ามาเนี่ยจะผ่านตัวต้านทานเซตหนึ่งนะฮะตัวต้านทานเซตหนึ่งนะครับส่วนมากเป็นเรือนไม้ทุกยี่ห้อเลยนะครับหลักการนี้หมดเลยนะครับตัวต้านทานเซตพวกนี้นะครับเขาจะมีการขนานกันนะครับตัวละประมาณเท่าไหร่ตัวละ220ใช่ไหมตัวละ220โอห์มนะครับเป็นตัวต้านทานกระแสนะทบทวนนะครับทบทวนนะทุกยี่ห้อเลยนะครับหลักการนี้ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับไปไว้ตรวจซ่อมนะแล้วก็จะมีตัวต้านทานอีกเซตหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับเขาขนานแล้วอนุกรมความหมายมันคืออะไรนะครับมันเป็นวงจรทั่วไปนะครับเวลาใครออกแบบวงจรก็จะออกแบบนี้แหละนะครับเราเรียกว่าวงจรลดภาระมี FC ถามผมมาเยอะเลยนะครับ220โอห์มถ้าตัวต้านทานเท่ากันสามารถหาร4ได้เลยนะครับถ้าตัวต้านทานเท่ากันเนี่ยสามารถหาร4ได้เลยแต่ถ้าตัวต้านทานไม่เท่ากันจะต้องไปคำนวณสูตรอย่างแม่นยำอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวต้านทานเท่ากันเนี่ยหาร4แล้วเนี่ยจะเหลือ55นะครับทั้งเซตเลยนะ55โอห์มเซตนี้ก็เหมือนกันให้มองเป็นเซตนะครับให้มองเป็นเซตหรือเป็นชุดนะครับ R ก็เขียนแบบนี้ก็ได้หรือโอห์มก็ได้นะความหมายแบบเดียวกันแล้วเวลาไฟผ่านมาเนี่ยความหมายของการอนุกรมเนี่ยมันคืออะไรคือการเพิ่มแฟกเตอร์หรือเพิ่มการทนเข้าไปแทนที่เราจะใช้ชุดเดียวนะแต่ถามว่าชุดเดียวได้ไหมชุดเดียวก็ได้ถ้าชุดเดียวสมมุติว่าเราต้องการ100โอห์มใช่ไหมเราก็ใช้แค่2ตัวแล้วก็ไม่เอาเซตนี้ก็ได้ใช้แค่2ตัวแต่ภาระจะตกกับมันภาระจะตกกับ2ตัวเนี้ย
เวลาที่เราขับรถไปหรือใช้ไปนานๆเนี่ยนะครับก็จะได้กลิ่นตัวต้านทานที่เริ่มไหม้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าผลเสียนะครับการกระจายระบบหรือการกระจายแรงเนี่ยก็คือการกระจายค่าความต้านทานออกไปนะครับกระแสเนี่ยจะถูกแบ่งไปอย่างเท่าๆกันแต่สุดท้ายเนี่ยจะมารวมกันอยู่ตรงนี้จะได้ค่า55โอห์มถ้าไฟเข้ามา11ตรงนี้ที่จุดแรกเนี่ยมีแล้ว55โอห์มก็เอา11หาร55กระแสตรงนี้มีแล้วโหลดที่อยู่จุดตรงนี้จะมีสิทธิ์ใช้กระแสได้55โอห์มหรือจะมีสิทธิ์ใช้กระแสได้11โวลต์หาร55โอห์มเท่ากับแอมป์จะมีสิทธิ์หารได้เท่านั้นแอมป์นะครับไล่มาเป็นทอดๆแบบนี้เลยนะส่วนวงจรต่อไปเนี่ยเวลาที่เขาดึงเนี่ยเขาก็จะดึงจากจุดตรงนี้เวลาเขาดึงจากจุดตรงนี้เนี่ยเขาก็จะได้กระแสจากจุดตรงนี้เท่านั้นกระแสจะไม่เกิน11โวลต์หาร55โอห์มนะกระแสตรงนี้จะไม่เกินนั้นดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ได้เยอะแต่จะดึงได้แค่55โอห์มตัวที่2จะสามารถดึงได้แค่55โอห์มนะครับนี่คือความหมายของวงจรอนุกรมนะครับก็ไปไล่ตามนี้ตรงนี้ก็เป็นโหลดของตัวแรกนะครับตรงนี้เป็นโหลดของตัวแรกเขาจะดึงจากจุดตรงนี้เวลาเขาดึงไปเนี่ยเขาจะดึงได้ไม่เกินนี้นะทำยังไงก็ได้ไม่ไหลเกินนี้หรอกนะครับเพราะว่าถูกฟิกค่าด้วยตัวต้านทานตัวแรกแล้วนะฮะตัวที่2เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนอนุกรมนะพออนุกรมเนี่ยมันจะเพิ่ม2เท่าแล้ว2เท่าปุ๊บพอผ่านตรงนี้เข้ามาเนี่ยกระแสเนี่ยแทนที่จะไหลมาตรงนี้ได้55โอห์มกลับไม่ใช่แล้วพอมาถึงตรงนี้จะถูกหันอีกมาไหลได้แค่55โอห์มอีกนะสุดท้ายแล้ววงจรนี้จะไหลได้110โอห์มจากไฟจุดตรงนี้หาร110โอห์มตรงนี้คือกระแสปลายทางที่ออกไปนะครับตรงนี้คือพิน3นะครับพิน3ที่ต่อไปยังโมดูลน้ำมันนะพิน3ที่ต่อไปยังเซ็นเซอร์โมดูลน้ำมันถ้าเป็นเรือนไม้ของ Navara หรือ Isuzu หรือ Toyota รุ่นอื่นนะครับก็จะต้องไปพินพลิกแพงก็จะต้องไปตรวจสอบและค้นหากันเอานะครับอันนี้คือหลักการหรือคอนเซปต์นะครับหลักการหรือโมเดลนะครับพิน3เนี่ยเขารออะไรนะครับเดี๋ยวผมยกออกไปก่อนพิน3เนี่ยเขารอให้เซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บนะครับพิน3รอให้เซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บเข้าใจความหมายไหมนะครับใครเข้าใจความหมายกด1พิน3เนี่ยเขารอให้เซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บถ้าเซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บเนี่ยค่าความต้านทานที่เซ็นเซอร์น้ำมันเนี่ยจะดึงกระแสตรงนี้ไปนะครับไปส่วนหนึ่งหรือมากหรือหมดเลยก็ได้พอดึงไปเนี่ยแรงดันเขาจะลดลงหลักการอ่านการทำงานของ MCU นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับการเขียนโปรแกรมหรือการออกแบบ MCU ก็จะประมาณนี้เขาจะใช้ไฟตรงนี้แหละนะครับจากจุดที่พิน3นี่แหละนะครับแต่ว่าโมเดลเขาจะต่อจากจุดไหนไม่รู้นะแต่หมายถึงโมเดลประมาณนี้นะเขาจะมีตัวต้านทานนะครับ 10K pull up pull down วิ่งเข้า CPU นะครับ CPU พินไหนไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับจะต้องไปไล่นะครับเวลาเราตรวจซ่อมเราจะต้องไปไล่ตรงนี้จะมีสถานะเป็น pull up pull down ตรงนี้อาจจะมีดิชาร์จ1ตัวนะครับ 15K โดยประมาณนี้ถ้ามีซีเนอร์ไดโอดก็มีได้นะครับมีได้แต่วงจรบางวงจรจะไม่มีซีเนอร์นะครับถ้ามีซีเนอร์ตรงนี้จะได้5โวลต์หรือเท่ากับค่าซีเนอร์มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลักการของตัวต้านทานแรงดันผ่านได้หมดนะแรงดันผ่านได้หมดไม่ได้ถูกปรับนะครับถ้าการทำงานของ MCU เนี่ยมาอ่านแรงดัน10โวลต์เนี่ยเขาเพี้ยนแน่นี่คือว่าทำไมว่าทุกท่านเวลาถอดเรือนไม้ของ Fortuner ออกมาซ่อมแล้วเนี่ยมันเพี้ยนแล้วมันจะมีค่าไม่ตรงอะไรอยู่เนี่ยมันจะเกี่ยวกับตรงนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์เลยนะครับมันเกี่ยวกับว่าจังหวะที่เราถอดออกมาเนี่ยแรงดันมันดีดเข้าไปที่ CPU แล้ว10โวลต์แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีตัวต้านทานดิสชาร์จอยู่แรงดันตรงนี้อาจจะไม่ได้10โวลต์หรอกอาจจะได้6โวลต์5โวลต์กว่าๆนะครับเข้าใจความหมายนะจังหวะที่เราถอดพินน้ำมันเนี่ยแรงดันเนี่ยจะพุ่งเลยพุ่งไป10โวลต์เพราะว่ามันไม่มีจุ๊บพินน้ำมันมาดึงแต่ถ้าเรามีเซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บเอาไว้เนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือเซ็นเซอร์น้ำมันนะมาจุ๊บเอาไว้เนี่ย
กระแสส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้จะไหลลงกราวไปเลยนะโดยผ่านเซ็นเซอร์น้ำมันไปนะจึงปรากฏค่าแรงดันตรงนี้นะตั้งแต่0โวลต์จนถึง5โวลต์ตามที่วงจรที่เขาออกแบบเอาไว้นะครับคราวนี้เวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยถ้าเราจะจำลองลูกลอยหรือจำลองของโมเดลของตัวปรับน้ำมันเนี่ยนะครับถ้าเราหาค่าไม่ได้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าค่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะโละไดอะแกรมตรงนี้นะไปต่ออีกไดอะแกรมหนึ่งนะจำภาพตรงนี้ไว้นะตรงนี้เราเรียกว่า R1 นะ R1 110 โอห์มนะครับตรงนี้นะจำไดอะแกรมตรงนี้ไว้นะแล้วเราจะเอาตรงนี้ไปยุบรวมวงจร R1 R2 นะครับถ้าเราหาค่าตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับเราจะมีการคำนวณสูตรยังไงหรือมันมีการทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวมันมีนะครับมันมีนะพอเวลาเราจุ๊บเนี่ยแรงดันตรงนี้จะได้สูงสุดที่5โวลต์ตามที่ เรือนไม้ที่ถูกออกแบบเอาไว้นะครับเขาเป็นกลไกของเขานะครับเป็นกลไกนะครับเป็นกลไกที่เขาทำมานะครับเป็นกลไกที่เขาทำมาแต่ถ้าเราถอดออกเนี่ยแรงดันจะพุ่งเลยนะครับพุ่งอะไรเพราะว่ามันไม่มีเซ็นเซอร์มาดึงนะครับไม่มีเซ็นเซอร์มาดึงแรงดันจะพุ่ง CPU ก็เพี้ยนได้ CPU เพี้ยนไม่ได้หมายถึง CPU เสียนะเขาจะเหมือนล็อกนะมีการล็อกนะมีการล็อกนะเราจะต้องทำการรีเซ็ตนะครับเวลาเราถอดเรือนไม้ออกมาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเวลาเราไปเข้าเบ้านะครับเข้าเบ้าเนี่ยมันจะถูกต่อกับเซ็นเซอร์น้ำมันเหมือนเดิมนะครับแรงดันตัวนี้จะได้5โวลต์นะครับแรงดันตัวนี้จะได้5โวลต์นะเดี๋ยวเรายุบนะครับยุบรวมนะครับให้เราจำค่า R1 ไว้นะตอนนี้นะครับตอนนี้ R1 ของเราเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วนะ R1 นะครับ R1 เท่ากับ110โอห์มนะครับเดี๋ยวเราจะไปคำนวณนะครับยุบนะอันนี้ยุบแล้วนะครับยุบไปอีกหน้านะครับเราก็เขียนเฉพาะ Vin เข้ามานะครับ Vin เวลาเรายุบแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเขียน Vin 12โวลต์แล้วนะครับเวลาเรายุบรวมระบบนะครับเวลาเรายุบรวมระบบเนี่ยให้เขียน Vin อยู่ก่อน R ความหมายจะแตกต่างกันนะและผลลัพธ์การคำนวณก็จะไม่เหมือนกันเวลาใครจะเอามาคำนวณเนี่ยบางทีบางท่านไปคำนวณจาก12นะครับคำว่า Vin ของแต่ละโหลดจะอยู่จุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ Vin supply เข้ามาจากแบตเข้า12แต่ว่า Vin ของวงจรหนึ่งที่อยู่ในระบบจะไม่ใช่12นะครับจะเป็น10โวลต์หรือ11โวลต์นะครับเพราะว่ามันจะต้องลบค่าไดโอดมาเป็นทอดๆไปนะครับยุบนะยุบผมยุบแล้วนะยุบฟึบพอยุบฟึบมันจะเป็นแบบนี้ยุบนะครับก็จะเป็น Vin เท่ากับ11โวลต์นะครับแล้วก็จะมี R1 นะครับอันนี้คือ R1 นะครับ R1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ110โอห์มนะครับ R1 110โอห์มนะครับตรงนี้คือพิน3นะพิน3ส่วนตรงนี้จะไป CPU นะครับพินไหนนะครับลืมแล้วนะครับ 10K 10K เนี่ยเราเรียกว่าตัวต้านทานpull up pull down นะครับตัวเนี้ยตัวต้านทาน pull up pull down นะครับ สมมุติว่าเราถอดเรือนไม้ออกมาแล้วเนี่ยวงจรเขาจะเป็นแบบนี้เลยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์น้ำมันที่มาดึงเขานะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเสียไฟเข้ามาทดสอบแล้วเราวัดพิน3ดูเนี่ยซึ่งเป็นพินน้ำมันเนี่ยมันจะได้ประมาณ11โวลต์หรือ10โวลต์นะฮะโดยประมาณนะครับถ้าเกิดเขามี C ตรงนี้นะครับC จะลบความถี่นะครับมันจะไม่ได้11แล้วมันจะได้ประมาณสัก 10.75 มันจะกรองความถี่ไงพอกรองความถี่เนี่ยค่า IMS มันจะต่ำลงพอต่ำลงแรงดันก็จะยุบนะครับเราเรียกว่าสภาวะนะครับสภาวะที่เกิดการยุบพองของตัวคาปาซิเตอร์นะครับหรือการเก็บไฟคราวนี้เวลาเราทดสอบเนี่ยจาก EP ที่แล้วนะครับ
เราก็ใช้ VR เข้ามา VR เข้ามาต่อลงกาวใช้แบบ2ขานะต่อลงกาวปึ๊ดนะครับต่อลงกาวจะหมุนขึ้นหรือหมุนลงมันขึ้นอยู่กับว่าเราต่อขา1กับขา2หรือขา2กับขา3นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าตัวเนี่ยเวลาปรับขึ้นเนี่ยปรับขึ้นแล้วให้อุปกรณ์ทำงานเขาขึ้นตามเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับวงจรที่เรานำตัวนี้ไปใช้เราจะต้องเข้าใจความหมายก่อนนะครับความหมายของวงจรตัวนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าแรงดันนะครับแรงดัน0 โวลต์เนี่ยนะครับเท่ากับน้ำมันเต็มนะครับน้ำมันเต็มนี่คือความหมายนะแรงดันประมาณสัก 5.2 โวลต์นะครับถ้า0 โวลต์น้ำมันเต็มนะ 5.2 โวลต์คือน้ำมันหมดนะครับตรงนี้เป็นโน้ตฮาวที่ในช่องเราก็มีนะครับที่ว่าวัดระดับน้ำวัดอะไรเนี่ยจะใช้หลักการนี้หมดเลยอันนี้เป็นหลักการสากลนะเวลาเราออกแบบมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้อะไรไม่ใช่แค่วัดน้ำมันนะครับวัดระดับน้ำวัดระดับแรงดันอากาศนะครับถ้าเราหาตัวปรับจูนโวลต์นะครับโดยใช้การกดอากาศได้นะสามารถที่จะนำออกแบบระบบแบบนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นหลักการสากลเลยพวกนี้นะครับเป็นหลักการทางไฟฟ้านะครับที่มันมีอยู่แล้วเราจะประยุกต์ใช้งานอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นสมมุติว่าตรงนี้เป็น0 โวลต์เนี่ยนะครับอันนี้คือเข็มน้ำมันนะเข็มน้ำมันนะครับอันนี้คือ E อันนี้คือ F นะครับก็จะมีขีดแบบนี้นะครับขีดแบบนี้ถ้าน้ำมัน0 โวลต์เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้เป็น0 โวลต์นะการเขียนโปรแกรมภาษา C เขาจะมีการแมปค่านะครับแมปค่าในช่องเราก็มีนะครับในคลิป Arduino ไปดูได้เลยนะครับแล้ว CPU เนี่ยก็จะส่งสัญญาณนะครับเป็น on กับเป็น off นะครับมาทิ่มที่ไมค์ก็จะมี2สัญญาณด้วยกันมี2สัญญาณนะครับสัญญาณฝั่ง low side กับ high side ประมาณนี้พอตรึงค่าเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์น้ำมันก็จะทำงานตามที่กลไกข้างในนะครับด้านในนี้เป็นโครงสร้างภาษานะครับภาษา C หรือภาษาอะไรต่างๆนะครับที่เขียนสูตรเอาไว้อย่างเฉพาะเจาะจงของเขาเองนะครับแต่ว่าเราสามารถทำได้นะไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้สามารถวัดอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องวัดความเร็วเราสามารถที่จะวัดแสงนะครับวัดระดับความชื้นวัดระดับน้ำโดยใช้เข็มไมค์หรือจะเป็นแสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลก็ได้ทำได้หมดเลยนะครับหลักการก็คือว่าถ้าแรงดันตรงนี้เป็น0 โวลต์น้ำมันจะเต็มนะครับอันนี้คือน้ำมันเต็มแต่ถ้าได้5 โวลต์เมื่อไหร่คือน้ำมันจะหมดนะครับ5 โวลต์คือน้ำมันหมดเวลาที่เราถอดเรือนไมค์ออกมาซ่อมเนี่ยแรงดันตรงนี้จะไม่ได้5 โวลต์หรือจะไม่ได้0 โวลต์แต่แรงดันตรงนี้เวลาเราถอดเรือนไมค์ออกมาซ่อมนะแรงดันตรงนี้จะเป็น 10.75 ผ่านตัวต้านทานมาแล้วเนี่ยจริงๆตรงนี้จะต้องเป็น 10.75 แหละแต่ถ้ามันจะมีวงจรดิสชาร์จอยู่ก็อาจจะต่ำลงมันจะไม่ได้ 10.75 เป๊ะๆหรอกนะครับ CPU เขาจะเพี้ยนตอนนั้นแหละนะครับ CPU เขาจะเพี้ยนตอนนั้นเลยนะเพราะว่า CPU เขาอ่านแรงดันเกิน5 โวลต์ซึ่งสโคปของ MCU เนี่ยเวลาเขาเขียนแมปเนี่ยมันจะแมปได้สูงสุด0ตั้งแต่ 5.1 5.2 5.3 นะครับเป็นค่าอนาล็อกนะครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ให้ CPU เขาเพี้ยนได้แต่เขาเพี้ยนนะเขาไม่ได้เสียนะเราจะต้องเอาเซ็นเซอร์น้ำมันมาใส่นะครับเซ็นเซอร์น้ำมันมาจุ๊บนะครับนั่นก็คือตัว VR แล้วคำถามก็คือว่าเราจะต้องใช้ VR ค่าเท่าไหร่เอามาใส่แล้วแรงดันจังหวะแรกที่เราใส่ VR เข้าไปเนี่ยแรงดันเนี่ยมันจะได้ 5.1 5.2 5.3 โวลต์เอาผมตี 5.2 นะเวลาที่เราจะเอา VR เนี่ยค่าเท่าไหร่มาเนี่ยVR เนี่ยจะได้ค่าเท่าไหร่เราจะไปซื้อค่าเท่าไหร่มาใส่เวลาจุ๊บเข้าไปครั้งแรกเนี่ยแรกมอเตอร์ไซค์ผ่านครับ
ใครเข้ามาดูทักทายนะครับทักทายกันนะครับผมไม่เห็นมี4 ท่านรับชมโอเคผมเห็นแล้วนะครับ4 ท่านรับชมถ้าผมปิดหน้านี้มันจะเป็นการหยุดเปล่าถ้าผมปิดหน้านี้มันจะเป็นการเพราะว่ามันจะได้เป็นการขยายแบนด์วิดต์เนาะเดี๋ยวผมปิดปั๊บผมปิดแล้วยังได้ยินอยู่หรือเปล่าตอนนี้ผมไม่เห็นว่าใครตอนนี้ผมไม่เห็นผู้รับชมหน้าผมไม่เห็นจำนวนนะเพราะว่าผมปิดตัวมิเลอร์นะครับปิดตัวหน้าต่างหลังบ้านไม่แน่ใจว่ารับชมถึงขั้นไหนหรือติดโฆษณาอะไรยังไงนะครับใครเข้ามาดูแล้วฝากดาวได้เลยนะครับใครเข้ามาดูแล้วกดทักทายสวัสดีนะขึ้นในวิดีโอเลยนะครับเวลาที่เราจะเอา VR มาใส่นะครับเพื่อทดลองเนี่ยจังหวะแรกที่เราใส่เข้าไปทดลองเนี่ยแรงดันตรงนี้ออก 5.2 โวลต์เป๊ะนะเราจะต้องใช้ VR ค่าเท่าไหร่นะมีวิธีการคำนวณนะก็ไม่ได้ยากเลยนะครับมีวิธีการคำนวณนะครับวิธีการคำนวณก็คือตรงเนี้ย 5.2 นะครับแรงดันเข้ามาคือ11นะฮะหรือ 10.75 นะโดยประมาณนะครับมันหาร2เนี่ยก็คือได้5โวลต์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวต้านทานเนี่ยที่เราจะเอามาใส่เนี่ยจะต้องค่าที่เท่ากันนะถ้าค่าเท่ากัน R1 กับ R2 ค่าเท่ากันเนี่ยแรงดันจะถูกหารครึ่งแบบง่ายๆเลยนะครับเอาแบบว่าถ้าเราแบบคำนวณแบบหยาบๆเลยนะก็คือว่าหารครึ่งนะครับแรงดันหารครึ่งจะต้องตัวต้านทานเท่ากับตัวแรกนะครับนั่นก็คือนะครับ110โอห์มเท่ากันนะครับคือสิ่งที่เราจะต้องโจทย์เราสมมุติว่าเราหา VR เนี่ย110โอห์มมาได้เนี่ยตัวนี้เลยนะหา VR 10โอห์มมาได้เนี่ยไม่ใช่สมมุติว่าเราหา VR 110โอห์มมาได้เนี่ยจังหวะแรกที่เราจุ๊บเข้าไปเนี่ยแรงดันตรงนี้จะสตาร์ทนะครับอยู่ที่ 5.2 โวลต์หรือ5โวลต์เวลาถ้าเราปรับเหลือ0โอห์มเนี่ยมันจะได้0โวลต์นะครับทำไมตรงนี้ปรับได้ทำไมปรับ VR 0โอห์มนะครับแล้วแรงดันเป็น0โวลต์นะฮะถ้า0โอห์มก็เหมือนเป็นการช็อตตรงนี้ครับ0โอห์มก็คือกับกราวนะช็อตตรงนี้ลงกราวแรงดันตรงนี้จะตกเหลือ0โวลต์นะครับมันก็ถึงว่าแรงดันมันถึงเพิ่มขึ้นลดลงได้จังหวะแรกที่เราใส่ VR 110โอห์มเข้าไปจุ๊บตรงนี้สตาร์ท 5.2 นะครับเขาจะไม่เพี้ยนเวลาที่เราปรับจูนน้ำมันเนี่ยตั้งแต่0โวลต์จนถึง5โวลต์เนี่ย MCU จะสามารถแมปชุดคำสั่งนะสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลยสิ่งเหล่านี้ได้ตรงสมมุติว่าเราหมุนลงมาสุดเป็น0น้ำมันก็จะลงมา E สมมุติว่าเราปรับขึ้นปุ๊บน้ำมันก็จะฟูก็จะไปตามเรานะครับไปตามการที่เราปรับแต่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้เอาค่า110โอห์มมาใส่นะเราดันไปซื้อตัวต้านทานแบบปรับค่าได้แบบ 2K มาแต่งานก่อนเราอาจจะใช้ 2K แต่ว่าพอมางานนี้มันใช้110โอห์มนะครับแล้วเราก็ไม่อยากซื้อใหม่สมมุติว่าตัวนี้เราก็ซื้อมา10ตัวเราก็ไม่อยากซื้อละ110โอห์มเรามี 2,000 หรือเรามีเท่าไหร่นะเรามี470นะครับเรามี470เรามี 2,000 เราอยากใช้แค่เนี้ยนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะทำได้นะครับวิธีที่1ก็คือเอามาต่อได้เลยแต่ว่าแรงดันจะเพี้ยนนะจะปรับสูงสุดตรงนี้จะไม่ได้0สูงสุดก็จะไม่ได้ 5.2 ต่ำสุดก็จะไม่ได้0แล้วต่ำสุดได้0จริงแต่ว่าสูงสุดเนี่ยอาจจะได้ถึงเท่านี้นะครับถึงเกือบเท่านี้เลยนะครับมันจะไม่ได้5โวลต์เพราะว่าเราจะล็อกค่าแม็กไว้เขาเรียกว่าล็อกนะครับสมมุติอันนี้คือแรงดันตั้งแต่0ถึง5โวลต์นะ0ถึง5นะ0ถึง5โวลต์เนี่ยเวลาที่เราปรับหมุน VR เนี่ยนะครับ
แรงดันตรงนี้ที่เราต้องการคือเวลาหมุนสุดเนี่ยให้แรงดันไปสุดแค่5แต่เวลาต่ำสุดเนี่ยมันได้0อยู่แล้วเนาะต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้สูงสุดเราปรับสูงสุดเลยนะครับสูงสุดปุ๊บสูงสุดปุ๊บสุดแค่5นะแต่ V in มา11นะเราจะทำยังไงนะครับเห็นไหมมันมีความโปรเฟชชั่นแนลอยู่นะครับพยายามเข้าใจความหมายนะสมมุติว่าถ้าเราหา VR ที่ปรับสูงสุดได้110โอห์มเอามาใส่ตรงเนี้ยแรงดันตรงเนี้ยนะครับมันจะปรับได้ตั้งแต่ปรับได้เนี่ยตั้งแต่นี้เลยนะครับนี่แรงดันตรงนี้จะปรับได้ตั้งแต่0ถึง5โวลต์ต่อให้ V in จะมา11นะเวลาหมุนสุดเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่เกิน5โวลต์หรือไม่เกิน 5.1 นะครับแต่ V in มา11นะไม่สนใจนะครับแต่ปรับลงเนี่ยปรับลงก็ได้0โอห์มแต่ปรับขึ้นเนี่ยจะได้แค่5โวลต์นะครับนี่แหละ MCU เขาถึงจะไม่เพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่วงค่าตัวต้านทานเนี่ยเราจะใช้กันตอนนี้แหละนะครับใช้ในกรณีที่เราไม่อยากซื้อตัวต้านทานปรับค่าได้ใหม่นะครับเพราะเรามีตัวนี้อยู่ในสต็อกแล้วนะครับ470โอห์มเพราะเรามี 2,000 อยู่ในสต็อกนะครับทบทวนนะทบทวนนิดนึงนะครับสูตรที่จะเข้ามาแก้เนี่ยก็คือสูตรขนานตัวต้านทานนะครับตอนนี้เรารู้ R2 แล้วว่าเราจะใช้110โอห์มใช้ VR ค่า110โอห์มแม็กแต่ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยคือ VR 470โอห์มนะครับมันจะมีสูตรนะแต่เดี๋ยวทุกท่านสำหรับพื้นฐานอาจจะงงนะครับสำหรับพื้นฐานจะงงเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเราใช้ VR 2 ขาปรับแรงดันเนี่ยทำได้นะครับแต่ว่าจะต้องมี R1 นะครับถ้าไม่มี R1 ทำไม่ได้เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับเราก็ไปออกแบบวงจรตามนี้นะครับหา R1 มา110โอห์มนะR1 ผมเตรียมไว้แล้วนะตัวนี้นะครับตัวนี้นะ110โอห์มจริงไหมเช็คนะครับR1 110โอห์มนะครับ117นะค่าโดยประมาณนะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการคำนวณจากตัวนี้เลยนะ117โอห์มนะนี่คือ R1 นะที่ผมเตรียมไว้117โอห์มนะครับ117โอห์มผมใส่ข้อมไฟบวกไว้นะไฟบวกมานะครับแล้วก็มาตรงนี้อันนี้คือ V in นะ V in เนี่ยผมจะต่อเข้ามา11โวลต์นะครับผ่าน R มาอันนี้คือ R1 นะครับวงจรที่เราจะจำลองนะครับ110โอห์มก็ได้นะแต่อันนี้ผมใช้117นะเอาสูตรตรงนี้ก็ได้นะครับตรงๆนะแล้วถ้าผมใช้ตัวปรับแรงดันเนี่ยนะครับจาก470โอห์มนะแต่ตามสูตรแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวนี้นะตามสูตรแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้110โอห์มแต่ถ้าเราเนี่ยไม่มี110โอห์มเราไปเอาหยิบมา470น้ำมาใส่มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ขา2กับขา3นะครับขา2กับขา3นะโอเคผมได้แล้วปรับไปลงกราวนะครับอันนี้คือกราวนะกราวคืออยู่พินนี้มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะผมเสียบไปตรงนี้เลยนะครับไฟบวกวิ่งมานะมันจะเป็นแพรนะครับเป็นแพรเข้ามาไฟบวกเนี่ยผ่านตัวต้านทานมานะครับส่วนตัวที่ผมจะวัดเนี่ยนะครับก็คือจุดตรงไหนนะครับก็คือจุดตรงพิน3นะครับจำลองนะคือตรงนี้จุดหลัง R1 นะครับหรืออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะนี่นะตรงนี้แหละผมก็ใช้ตัวนี้วัดเลยคีบเก็บไว้จริงๆตัวนู้นก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเป็นเขาเรียกว่าเป็นบอร์ดทดลองตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยนะที่ผมทำขึ้นมาเพื่อจะเพื่อแตกยอดความรู้ให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ
V in ผมเข้าทางนี้นะครับบวกลบต่อไฟเข้ามา11โวลต์นะ3 2 1นะครับไม่โชว์ต้อง12นะครับตัวทีไม่โชว์สงสัยจะไม่ได้ใช้นานนะครับสงสัยไม่ได้ใช้นานเดี๋ยวขอเปิดดูกล่องแป๊บหนึ่งนะครับสงสัยจะไม่ค่อยได้ใช้นานนะครับมีวงจรอะไรหลุดล่อนไปบ้างนะช่างมันนะครับช่างมันนะครับแต่กะจะได้ออกกล้องสวยๆซะหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้เอาไว้นี่ก่อนนะครับบวกเข้ามาบวกปุ๊บผ่านลบปุ๊บโอเคนะครับประมาณนั้นได้แต่จะไม่โชว์ตรงนี้นะโทษทีนะครับแรงดันมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามีมิเตอร์วัดนะครับมีมิเตอร์วัดนะซ้ายมานะครับถ้าเห็นจอตรงนี้จะสวยเลยนะครับอันนี้คือมิเตอร์สายกราวนะผมเอาไว้จับเฉยๆนะครับจับไฟบวกจับตรงนี้อันนี้ก็จับตรงนี้นี่นะครับเห็นไหมมันได้9โวลต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า V in เข้ามาเนี่ยยังคงเป็น11โวลต์อยู่นะเนี่ย11โวลต์หรือ12นะครับเดี๋ยวผมปรับที่11นะเพราะว่าเราจำลองว่ามันผ่านไดโอดมาแล้วด้วยนะครับ V in เข้ามาเนี่ยเป็น11โวลต์นะครับหรือ 10.7 นะครับผ่านเข้ามาก่อน R เนี่ยก็ได้ 10.7 นะครับพอผ่านเข้ามาหลัง R เนี่ยตอนนี้เหลือ8นะครับแต่ MCU ต้องการ5 MCU ต้องการ5นะแล้วต้อง5เป๊ะนะครับสตาร์ทแรกที่เข้ามาเนี่ยถ้าเราเอา470โอห์มมาใส่เนี่ยยังไงมันไม่ได้5แน่มันไม่ได้สตาร์ทที่100โอห์มไม่ได้สตาร์ทที่110โอห์มนะเดี๋ยวผมปรับขึ้นนะครับผมปรับลงนะครับปรับลงแรงดันจะเพิ่มขึ้นนะครับปรับขึ้นแรงดันจะลดลงนะครับเห็นไหมพอเพิ่มขึ้นเนี่ยกว่าที่มันขอโทษทีนะครับทีครับจามนะครับกว่าที่เรานะครับกว่าที่เราปรับขึ้นนะเราปรับขึ้นเนี่ยแรงดันเนี่ยแรงดันมันจะน้อยลงนะเราปรับขึ้นแรงดันจะน้อยลงนั่นเป็นเพราะว่ากลไกที่เราออกแบบไว้นะกลไกที่เราออกแบบเราหมุนไปตั้งหลายรอบแล้วนะแรงดันยังไม่แตะ5โวลต์นะเพราะว่า MCU เขาอ่านตั้งแต่5โวลต์ไงครับเราหมุนไปตั้งหลายรอบแล้วท่านผู้ชมเนี่ยหมุนไปตั้งหลายรอบแรงดันเพิ่งจะมาแตะ 5.5 แต่ว่า 5.5 ก็สูงไปเนี่ย MCU จะอ่านประมาณนี้ประมาณ 5.2 นะครับโดยประมาณ0 ถึง 5.2 หรือ0 ถึง 5 โวลต์เป๊ะนะครับหมุนไปตั้งหลายรอบนะครับน้ำมันจะเพิ่งจะมาถึงจุดสตาร์ทเองนะครับหมุนไปตั้งหลายรอบเลยนะครับประมาณนี้เนี่ยหมุนไปสุดเนี่ยแรงดันจะได้0โวลต์นะครับหมุนไปสุดเลยแรงดันจะได้0โวลต์นะครับตอนนี้เราวัดที่จุดหลัง R อยู่นะจุดหลัง R ก็คือตรงนี้นะครับจุดหลัง R คือตัวนี้ตรงนี้ที่เราปรับนะครับเราปรับตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้ค่า110นะอันนี้เป็นค่า470นะครับแต่ MCU ต้องการ5โวลต์เป๊ะหมุนสุดเลยเราหมุนยังไงก็ช่างจะออก5โวลต์เป๊ะนะเราจะแก้สมการยังไงนะครับมันมีวิธีนะครับมีวิธีนะให้ทุกท่านเข้าใจหลักการและเหตุผลก่อนนะครับสายนี้อย่างงงนะอันนี้คือต่อไว้ลอยผมคือผ
ผมลองจำลองว่าถ้าผมใช้3นะอันนี้คือจำลองนะการใช้2ขาเนี่ยถ้าเราจะปรับแรงดันเนี่ยมันจะต้องใช้ R1 นะจะ R1 เนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับสูตรแบ่งแรงดันเนี่ยยังไงก็ต้องมี R1 นะครับเนี่ยพอผมหมุนลงแรงดันจะมากขึ้นนะครับขึ้นมากไปสุดเท่าไหร่8 โวลต์ MCU เพี้ยนตอนนี้แหละครับเนี่ยนี่ปรับสุดแล้วเนี่ยได้8นะครับแต่สิ่งที่เราต้องการคือปรับหมุนสุดเนี่ยได้5นะครับเพราะฉะนั้นมันมีสูตรนะครับมีสูตรเข้ามาช่วยนะครับต้องมีสูตรแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปซื้อตัวนี้ใหม่ด้วยนะไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องซื้อนะครับแก้โจทย์ด้วยตัวต้านทานตัวเดียวนะครับต้องหาตัวต้านทานมาถ่วงนะครับประมาณนั้นตัวนี้จอเขาใช้เพราะว่ามันมี IC Regulate ที่ฝังอยู่ข้างในครับIC Regulate เขาจะฝังอยู่ข้างในพอฝังอยู่ข้างในเนี่ยแรงดัน Vin มันต่ำนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ทำงานนะแต่ว่าไม่เสียหรอกนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดให้ดูแล้วมาต่อกันนะครับเราไปคำนวณก่อนนะครับตัวนี้ผมใช้ค่า470นะวันนี้เราจะถ่วงตัวนี้แหละนะฮะถ่วงตัวนี้ให้ได้ค่า110โอห์มนะครับจะต้องใช้ R อะไรเข้ามาถ่วงนะครับตัวนี้ไปก่อนนะครับใครดูอยู่ทักทายนะครับทักทายสวัสดีนะผมไม่เห็นนะว่าใครดูอยู่นะครับเพราะว่าผมปิดหน้าจอไอตัวแสดงสถานะแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ารายการดำเนินอยู่ไหมเนี่ยแต่แป๊บนึงครับพอดีผมปิดหน้าต่างไอ้ตัวนั้นไปเพราะว่าคอมมันจะได้ทำงานได้YouTube ก็หมดอายุสุดยอดเลยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับพักแป๊บหนึ่งพอดีผมไม่ได้เห็นหน้าจอตัวสถานะอะไรโอเคขอดูอีกแป๊บหนึ่งภาพชัดไหมเช็คจะพยายามให้จบภายใน1 ชั่วโมงนะแล้วก็จะได้ไปตัดออกอีกโอ้สวยโอ้สวยโอ้โหแบบโอ้โหเทคโนโลยีสื่อสารสมัยนี้นะน่ากลัวใช่ครับใช่จำลองเกณฑ์น้ำมันครับพี่ภูมินใช่จำลองแล้วก็จะยกตัวอย่างว่าถ้าเราหาค่า110โอห์มไม่ได้สมมุติว่าเวลาเราไปซื้อ VR มาเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปซื้อ470มาสำหรับงานอื่นเราไปซื้อ 2,000 โอห์มมาสำหรับงานอื่น
แต่ว่ามันเป็นแบบทดรอบนะแบบทดรอบเนี่ยจะดีคือว่ามันจะปรับละเอียดแล้วคราวนี้มันจะมีวิธีการแปลงนะแปลงตัวนี้นะครับจาก470เนี่ยให้ได้120โอห์มหรือ110โอห์มเป๊ะแต่ว่าแต่ละวงจรของเรือนไมค์ก็จะแตกต่างกันนะอันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับในส่วนหนึ่งของเรือนไมค์ของ Fortuner นะครับซึ่งเราได้ตรวจซ่อมกันไปนะครับเรารู้ว่าค่า R1 เนี่ยมัน110โอห์มนะ R2 ที่เราต้องการเนี่ยก็เป็น110โอห์มนะอันนี้คือ R ที่เราต้องการแต่ R ที่เรามีเนี่ย R ที่เรามีคือ470ครับR ที่เรามีเนี่ยคือ470เขาจะมีสูตรคำนวณยังไง R ที่เราต้องการเนี่ยคือ110นะแต่ว่านะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างหน้าใหม่เลยนะจำโมเดลนี้ไว้นะอันนี้ก็คือขา2กับขา3นะของ VR นะขา2กับขา3ของ VR นะครับผมก็เขียนขา2กับขา3นะจะได้ไม่งงอันนี้คือ VR นะ VR ใช้2ขานะครับ VR ที่เราเอามาเนี่ยคือ470ครับนะครับ470โอห์มเพราะฉะนั้นเวลา VR เนี่ยที่ปรับสูงสุดหรือต่ำสุดเนี่ยมันจะสูงสุดได้ที่470โอห์มแล้วก็ต่ำสุดได้ที่0โอห์มต่ำสุดไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่ามีปัญหาคือมันสูงสุดแต่ว่าสูงสุดที่เราต้องการเนี่ยคือสูงสุดเนี่ยมันคือ110โอห์มแต่เรามีตรงนี้เรามี470นะครับเราจะต้องหาตัวต้านทานฟิกค่าตัวหนึ่งนะครับคืออันนี้จะเป็นสูตรการคำนวณเล่นๆนะฮะชวนปวดหัวแต่ถามว่าจะจบง่ายไหมจะจบง่ายก็คือไปหา110โอห์มมาก็จบแล้ว เข้าใจความหมายไหมแต่ว่าอันนี้คือเป็นการคำนวณให้ปวดหัวให้รู้ที่มาที่ไปแล้วก็จะได้ประยุกต์ใช้รถวิ่งมาคือทำไมจะต้องมาคำนวณให้ปวดหัวเล่นครับเดี๋ยวจะเกิดคำถามนะคือการคำนวณเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ลึกรู้ที่มาที่ไปแล้วก็แก้ปัญหาได้หน้างานได้สมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่หา110โอห์มมาไม่ได้เลยนะแล้วในตลาดก็ดันไม่มี110เราจะใช้ VR ค่าเท่าไหร่นะครับเราจะแปลงจาก470เนี่ยให้มันเหลือแค่110ได้ยังไงเราจะต้องหาตัวต้านทานที่ฟิกค่ามาถ่วงไว้นะเรารู้แค่ตรงนี้นะแต่เราไม่รู้ตรงนี้ถ่วงค่าเท่าไหร่ถ่วงเท่าไหร่แล้วตรงนี้จะได้110โอห์มเป๊ะนะครับถ่วงเท่าไหร่ถ่วงกับ470โอห์มให้ได้สูงสุด110โอห์มเป๊ะนี่แหละความโปรเฟสชั่นแนลโจทย์เลยนะครับโจทย์มาแล้วการคำนวณตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ Vin ด้วยนะ Vin ถ้ามา11เนี่ยตรงนี้ต้องการ5เนี่ยตรงนี้ถ้าต้องการ5โวลต์ที่สูงสุดนะ R2 เนี่ยให้เราคิดมาก่อนเล่นๆว่า R2 มันควรจะเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าเรารู้ R1 แล้ว R1 110โอห์มเพราะฉะนั้นถ้าแรงดันหารครึ่งหนึ่ง10อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 5.5 หารครึ่งเลยหารครึ่งปุ๊บเพราะฉะนั้น R2 ก็คือ110โอห์มเราจะต้องรู้ตัวนี้ก่อนคือเราจะต้องรู้ R2 คร่าวๆก่อนว่าฉันต้องการ110โอห์มนะโอเค R2 นะครับ R2 เรารู้แล้วนะ110โอห์มนะครับคือ R ที่เราต้องการแต่สิ่งที่เรามีคืออะไรสิ่งที่เรามีคือ VR นะครับ VR นะครับเรามี470โอห์มนะครับ VR นะคือเรามี470โอห์มนะถ้าเราเอา470โอห์มมาใส่นะครับมันก็ปรับได้ตั้งแต่0โวลต์จนถึง8โวลต์ไงนะ CPU เขาเพี้ยนตอนนั้นเลยเขาจะไม่ตรงเขาปรับยังไงก็ไม่ตรงนะถ้าเพี้ยนก็เพี้ยนหนักเลยบางทีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวต้านทานตัวหนึ่งมาถ่วงขาระหว่างขา2กับขา3ไว้ถ้าเป็นการถ่วงเนี่ยนะครับก็คือแบบนี้นะครับเรียกว่าเอาตัวต้านทานมาถ่วงไว้
อันนี้เป็นการคำนวณให้ปวดหัวเฉยนะแต่จริงๆถ้าไปทางง่ายก็คือใช้ VR 2 ตัวนะครับถ้าไปทางง่ายเลยใช้ VR 2 ตัวขนานกันก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้นี่ที่เราต้องทำเนี่ยคือเอาตัวต้านทานตัวหนึ่งเนี่ยมาถ่วงค่าไว้ขา2กับขา3พอมาถ่วงค่าไว้เนี่ยมันจะปรับได้สูงสุดแค่110โอห์มเท่านั้นนะมันจะไม่เกินไปถึง470ได้เราเรียกว่าการถ่วงค่าตัวต้านทานเพื่อให้ได้ค่าที่ต้องการนะครับสูตรก็คือสูตรการขนานตัวต้านทานธรรมดานี่แหละนะครับสูตรก็คืออะไรขนานตัวต้านทานนะสูตรธรรมดาเลย R1 คูณ R2 นะครับส่วน R1 บวก R2 นะครับเท่ากับมัน R เลยอะไรมันคืออะไรครับมันคืออะไรลองแยกนะ R1 คืออะไรครับนี่เห็นไหม R2 รู้ยัง R2 ยังไม่รู้นะครับไม่ใช่พูดผิดอันนี้สูตรขนานนะเมื่อกี้เดี๋ยวตัดออกนะโอเคไปจำเรื่องแบ่งแรงดันอีกแล้วอันนี้เราเรียกว่าสูตรขนานตัวต้านทานนะสูตรขนานตัวนะตัวต้านทานนะครับขนานตัวต้านทานเนี่ยก็คือเส้นนี้อย่างเดียวนะมองเส้นนี้อย่าเพิ่งไปมองตรงนี้นะตรงนี้เราเรียกว่าวงจรแบ่งแรงดันหรือเรียกว่า R1 แบ่งแรงดันตัวนั้นไม่เกี่ยวเราจะคำนวณแค่สูตรนี้เวลาคำนวณเนี่ยสูตรตรงนี้เวลาคำนวณเนี่ยจะไม่ได้เอาแรงดันมาเกี่ยวข้องเลยแรงดันเนี่ยมันมาตั้งแต่แวบแรกแล้วตั้งแต่ว่าฉันต้องการแรงดัน5โวลต์ตรงนี้จะต้องได้ R 110โอห์มเนี่ยอันนี้เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วเราต้องแวบแรกมาตั้งแต่ครั้งแรกด้วยนะเราต้องแวบเขาเรียกว่าเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้ R เท่าไหร่ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับความหมายหวังว่าคงเข้าใจนะแต่สูตรขนานตัวต้านทานเนี่ยจะไม่มีแรงดันเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าสูตรขนานตัวต้านทานเนี่ยเป็นการหาความต้านทานรวมนะครับแล้วก็เป็นการถ่วงค่าตัวต้านทานหาตัวต้านทานที่จะเอามาถ่วงว่าค่าตัวต้านทานที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการ110โอห์มนะเรามีตัวต้านทาน1ตัวแล้ว470โอห์มเราจะเอาตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งมาใส่เราจะใช้ค่าเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีสูตรก็คือสูตรนี้สูตรเดียวเลยนะครับไม่ยากเดี๋ยวลองแก้ตามผมดูนะ R ตรงนี้คือ R ที่เราต้องการนะเราเรียกว่า R total นะครับแต่ถ้าจะเขียนก็คือ RT ถ้าเราจะเขียนในวงจรไฟฟ้านะ RT R total R เท่าไหร่นะตรงเนี้ย R เท่าไหร่นะครับเรารู้อะไรบ้างแล้วล่ะนะครับเรารู้ R1 ถามว่า470โอห์มเนี่ยเราติ้งต่างว่าเป็น R1 นะแต่ถ้าถามว่า470โอห์มฉันติ้งต่างให้เป็น R2 ได้ไหมได้เราก็แทน R2 ด้วย470 R1 ฉันก็ยังเอาไว้อยู่แต่ในที่นี้เราจะเอา R ที่เรารู้ค่าก่อนถือว่าเป็น R1 นะ R1 เรารู้แล้วเป็น470โอห์มใช่ไหมครับเขียนไว้เลยครับ470นะคูณR2 นะหารอะไรนะครับหาร R1 บวก R2 นะ R1 เท่าไหร่ครับ470บวกนะครับอันนี้คูณแหมผมก็ลายมือก็ไม่ได้เรื่องเลยนะ R รวมเท่าไหร่ครับ R รวมที่เราต้องการเนี่ยเรารู้หรือยังว่าเราต้องการเท่าไหร่นะใครยังดูอยู่รู้ไหมว่าตอนนี้ R รวมเราต้องการเท่าไหร่ลองพิมพ์มาหน่อยนะจะได้ตอกย้ำว่าทุกท่านรู้หรือไม่รู้นะ R รวมตรงเนี้ยเราต้องการเท่าไหร่นะครับลองพิมพ์ดูนะจำลองเกณฑ์น้ำมันนั่นแหละครับจำลองเกณฑ์น้ำมันนะครับให้รู้ลึกนะครับจะได้ไปใช้งานกับวงจรอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่วงจรเกณฑ์น้ำมันนะครับการปรับแรงดันการโอห์มเตจดีไวเดอร์การปรับแรงดันในสวิตชิ่งการแก้ไขปัญหานะครับหลายอย่างเลยตัวเนี้ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคำถามคือ R รวมทั้งหมดเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ครับเราต้องการ110โอห์มนะ110โอห์มเรารู้แล้วนะเป็นตัวแปรนะครับโอเคขอบคุณมากการลืมแลบขอบคุณมากโอ้น่ารักสัญญาณมันก็อาจจะเนาะมันอาจจะติดโฆษณาบ้างอะไรบ้างเนาะก็เข้าใจครับในการไลฟ์นะครับในการไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดข้ามโฆษณาไปก่อนนะครับกดข้ามโฆษณาไปก่อนได้เลยนะครับ
จะได้ให้ทันนะครับนี่แหละคือโจทย์ที่เราจะต้องแก้ถ้าเราแก้โจทย์ตรงนี้ได้เราจะรู้ว่า R2 เนี่ยเราจะเอามาใช้ค่าเท่าไหร่นะครับถามว่าถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันได้เป็นนะครับสมมุตินะถ้าเราคำนวณออกมาแล้วอาจารย์ครับไม่ใช่อาจารย์นะผมว่าพี่สัญญาแล้วกันพี่สัญญาครับถ้าคำนวณออกมาแล้วมันได้233โอห์มล่ะฉันจะไปหาตัวต้านทาน200โอห์ม1ตัวแล้วก็30โอห์มอีก1ตัวแล้วก็ตัวต้านทาน1โอห์มมา3ตัวแล้วมาอนุกรมกันได้ไหมได้แล้วมันก็ยาวใช่ไหมมันไม่ยากสำหรับตรงเนี้ยขอให้เรารู้ก่อนว่าขอให้เรารู้ก่อนว่ามันเป็นเท่าไหร่จากนั้นการได้มาซึ่งตัวต้านทานตัวเนี้ยมันมีวิธีอีกนะครับมันมีวิธีก็คือตัวไหนนี่ นี่ตัวต้านทานเล็กๆเนี่ยเอามาถ่วงไว้นะครับให้เรามาจูนข้างนอกระบบก่อนสมมุติว่าเราตั้งขา2ขา3มาเนี่ยเราจูนปุ๊บได้233โอห์มแล้วก็เอาไปบัตรกรีใส่นะแต่อย่าไปหลงทำกับตอนที่อยู่ในระบบนะหลงทำกับตอนในระบบหรือหลงทำตอนที่วางอยู่ในวงจรแล้วเนี่ยมันจะทำให้การหมุนหรือการปรับมันไม่ตรงเพราะมันจะโดนตัวอื่นถ่วงไปด้วยมันจะโดนวงจรอื่นถ่วงไปทำให้การปรับเรามันไม่ตรงวิธีการปรับคือเราจะต้องเอามาจูนข้างนอกนะครับจูนข้างนอกเนี่ยอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับพี่บอลกองจ่องด้วยนะพี่บอลกองจ่องสนใจเรื่องการโมสวิตชิ่งแล้วก็ตอนนี้น่าจะเรียนรู้ไปเข้าใจเยอะมากแล้วด้วยนะครับเนี่ยเรามาปรับมาจูนข้างนอกก่อนสมมุติว่าตัวแรกเนี่ยเราไม่ต้องปรับตัวแรกเนี่ยเราใช้เวรการปรับตัวแรกเนี่ยเราเอาไว้ปรับโดยธรรมชาติอยู่แล้วตั้งแต่0โอห์มจนถึง470เนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแต่ถ้ามันโดน R ตัวนี้ถ่วงเข้าไปนะมันจะปรับได้ตั้งแต่0โอห์มจนถึง110โอห์มมันจะไม่เกินนั้นเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะสมมติว่าพี่ครับถ้าคำนวณมาแล้วมันได้233โอห์มล่ะฉันจะไปหาตัวต้านทานจากที่ไหนมามันได้ค่านี้มันไม่มีหรอกตัวต้านทานค่านี้อยากได้ตัวต้านทานค่านี้จะต้องไปโรงงานผลิตทานไปโรงงานผลิตตัวต้านทานแล้วบอกว่าฉันต้องการ233โอห์มมา1ตัวเขาไม่ผลิตให้เราหรอกเขาก็เลยออกแบบตัวนี้มาให้เราเนี่ยออกแบบตัวนี้มาให้เราเนี่ยให้เราใช้งานง่ายขึ้นเนี่ยแค่นี้ก็สามารถที่ประยุกต์ใช้งานได้หลายวงจรแล้วอันนี้เขาเรียกว่าตัวต้านทานปรับค่าได้แบบ30รอบนะครับหมุนได้30รอบเลยนะครับ20รอบถึง30รอบแล้วก็ละเอียดมากการโมสวิตชิ่งผมก็ใช้ตัวนี้นะในการโปรแกรมแรงดันไว้นะเดี๋ยวอันนี้มันจะมาทีหลังนะครับมันเขาเรียกว่าเราจะต้องเข้าใจถึงที่มาที่ไปเนาะส่วนการเลือกอุปกรณ์มาเนี่ยมันไม่ยากแล้วการเลือกอุปกรณ์เนี่ยจะไม่ยากนะครับเรามาแก้โจทย์กันนะครับพอไหมแค่นี้พอไหมคิดว่าพอไหมไม่พอไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวยกโจทย์ไปหน้าใหม่นะ470นะ110นะเดี๋ยวผมพลิกกระดาษนะกลัวมันไม่พอนะครับกลัวมันไม่พอนะพลิกนะครับพลิกผมเป็นคนที่ต้องละเอียดนะครับก็เขาเรียกเวิร์นนะครับจะเวิร์นสักหน่อยนะต้องขออภัยนะคูณ R1 นะทำเผื่อเยาวชนเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ยังหลงทางนะเผื่อต้องการอัปเดตความรู้นะครับนำไปแก้ไขปัญหางานหรือไปสร้างงานสร้างอาชีพนะครับส่วนใครที่มีต้นทุนเยอะก็เรียนตามระบบไปนะครับผมประมาณนั้นนะทำเผื่อไว้ให้รุ่นหลังนะครับรุ่นหลังหรือน้องๆนะน้องๆจะได้เข้าใจอันนี้คือโจทย์เราที่ต้องแก้นะครับเจอโจทย์แบบนี้ตัวนี้เราเรียกว่าสมการ1ตัวแปรแต่มันอยู่ตัวแปรคนละบริบทนะครับตัวหนึ่งเอาไปคูณอีกตัวหนึ่งเอาไปบวกแล้วเอามาหารกันถ้าเราจะแก้โจทย์แบบนี้นะสำหรับใครที่แก้สมการยังไม่ได้หรือไม่รู้ว่าสมการคืออะไรเนี่ยนะครับก็จะงงตาแตกเลยนะครับเอาเป็นว่าสมการคืออะไรนะครับสมการคือเท่ากันนะสมการเนี่ยมันคือความเท่านะสมการจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยเราไม่เรียกว่าสมการเราเรียกว่าสมการอันนั้นมันสมการมันไม่เท่าอยู่แล้วติ้งต่างไปมีเงิน1บาทกับเงินก็ไม่เท่า2บาทอยู่แล้วอันนั้นไม่ค่อยได้เจอในชีวิตประจำวันนะครับส่วนสมการที่เท่ากันเนี่ยเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยมากแล้วก็เป็นประโยชน์ได้นะครับอันนี้เราเรียกว่าสมการเงิน2ล้านสมการเงินล้านเนี่ยก็คือ
r สมการเงินล้านคือ v in หาร r นะครับเท่ากับ i นะอันนั้นคือสมการเงินล้านนะส่วนสมการเงิน2ล้านก็คือวงจร voltage divider ตัวนี้คือสมการเงิน3ล้าน เนี่ยถ้าคำนวณตัวนี้ได้จะหาเงิน3ล้านได้นะครับแล้วเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้เงิน3ล้านก็จะตามมานะมาแก้กันนะครับทำให้มันหารไปทำให้มันหายไปแล้วก็ทำให้มันน้อยลงที่สุดหลักการของสมการคือทำอะไรก็ได้กับฝั่งหนึ่งจะต้องมาทำกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับหลักการง่ายๆนะถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องการย้ายฉันตรงนี้มันหารอยู่ฉันย้ายไปตรงนี้จะงงไหมนะครับเดี๋ยวลองเอาวิธีผมไปนะวิธีผมลองเอาไปแก้ดูนะครับเราจะต้องทำให้อะไรหายไปบางส่วนก่อนนะครับหรือมีการยุบหรือมีการย้ายสมมุติว่าตรงนี้ถ้าเราย้ายไปเนี่ยบางทีบางท่านงงนะบางท่านงงเนี่ยสเต็ปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับเท่ากับ110ใช่ไหมเราก็เขียนห่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ470คูณ r1 หาร470บวก r1 ใช่ไหมเนี่ยจริงๆตัวบนเราไม่เอาแล้วนะจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละเว้นว่างไว้ให้มันทั้งนิดนึงเพราะเราจะเขียนอะไรต่อไปตรงนี้แหละคราวนี้เราจะต้องทำให้ตัวนี้มันหายไปให้ได้ตัวนี้เราเรียกว่าส่วนก็หมายถึงว่ามีเงิน10บาทของนาย A กับนาย B เข้าใจความหมายไหมมีเงิน470บาทคูณด้วย R1 นะครับมันเป็นของคน470คนบวกกับไอเนี้ยบวกกับ R1 เขาเรียกว่าโจทย์ปริศนาจิ๊กซอว์นะครับเราจะต้องแยกองค์ประกอบก่อนก็คืออย่างน้อยๆทำให้ตัวข้างล่างมันหายไปก่อนนะครับก็คือว่ามันจะคล้ายๆกับหลักการนี้นะครับสมมุติว่ามีเงินอยู่10บาทนะครับหาร2คนเข้าใจความหมายไหมนะครับเท่ากับอะไรนะครับมันก็คือมีเงิน10บาทหาร2คนก็ได้เท่ากับ5บาทคนละ5บาทความหมายที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาต้องการรู้ว่าคนละเท่าไหร่นะคณิตศาสตร์มันคือ1นะครับเขาต้องการรู้ว่าไอเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับสมมติว่าถ้ามีเงิน100บาทล่ะนะครับแล้วหาร20คนได้คนละเท่าไหร่ครับได้คนละ5เหมือนกันถูกปะทั้งที่ตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะตัวเลขไม่เหมือนกันตัวเลขมากกว่าด้วยเงินก็มากกว่าแต่ทำไมหารมาแล้วได้คนละ5เท่ากันนี่แหละคือคณิตศาสตร์เขาต้องการรู้ไอ้คนละเนี่ยเข้าใจไหมเศษส่วนเนี่ยคือต้องการรู้คนละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ตัวนี้มันหายไปเลยนะครับเวลาที่จะมันหายไปเนี่ยก็ยกขึ้นไปข้างบนนะครับก็คูณใช้คูณนะคูณเศษ1ไม่ใช่คูณ470นะครับ470บวก r1 นะครับส่วน1นะครับแบบนี้ตัดกันได้แล้วนะครับคูณก็คูณทั้งสองข้างนะครับคูณ470นะครับบวก r1 นะครับวงเล็บให้เขานิดนึงนะครับวงเล็บให้เนี่ยเพื่อแยกเซตนะครับเดี๋ยวจะงงการคูณอะไรก่อนโดยที่ไม่ได้วงเล็บผลลัพธ์จะไม่เหมือนเดิมผลลัพธ์จะไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับคูณออกมาแล้วแบบนี้ย้ายมาแล้วปุ๊บนะครับตัดได้แล้วนะครับเซตตรงนี้470บวก1470บวก r1 นะเซตตรงนี้นะมันเป็นเซตนะมองให้มันเป็นเซตเป็นกลุ่มเป็นคลาสคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์คล้ายๆกันเลยพวกสมการเขาเรียกว่าคลาสหรือเซตสมมติว่าตรงนี้คือเซตของ r1 บวก470เซตของตรงนี้มันคือจำนวนค่าหนึ่งนั่นแหละนะครับพยายามมองดูเซตที่มันคล้ายกันนะมันจะหารหรือตัดกันได้นะครับนี่เซตคล้ายกันแล้วเวลาเราคูณทั้งสองข้างใช่ไหมสมการคูณทั้งสองข้างเข้าไปเนี่ยส่งผลกับระบบไหมสมมุติว่าการคูณทั้งสองข้างเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลอะไรนะมันไม่ส่งนะครับมันก็ยังเท่ากันอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าสมการคือเท่ากับเราทำอะไรทั้งสองข้างมันก็เท่ากับทั้งสองข้างเนอะไหมสมมติว่าสมการตรงนี้คืออันนึงอันนี้คือหัวปี10หัวอันนี้คือ
ข้าวสาร3ขันหัวปี10หัวหนักกับข้าวสาร3ขันแต่ว่าแล้วถ้าฉันเพิ่มหัวปีไปอีก2หัวในฝั่งของตรงข้ามของตาช่างนะในฝั่งของแต่ละข้างของตาช่างฉันก็เพิ่มหัวปีไป2หัวฝั่งนี้ฉันก็เพิ่มหัวปีไป2หัวถามว่าหัวปีจำนวนนี้หัวกับข้าวสาร3ขันบวกกับหัวปี2หัวหัวปี2หัวตาช่างยังเท่ากันอยู่ไหมเข้าใจความหมายของสมการไหมอันนี้คือจะไปต่อยอดในวงการอื่นได้ด้วยนะสำหรับใครที่เรียนสมการยังสับสนอยู่นะครับมันจะทำให้เราแก้โจทย์ได้นะสมมุติว่าอันเนี้ยมันคือหัวปี10หัวหนักเท่ากับข้าวสาร3ขันนะครับเราจะแก้โจทย์คือฉันเอาหัวปีตรงนี้ขึ้นไปหัวหนึ่งก่อนนะเอาออกไปแต่เอาออกไปคือแค่ย้ายตรงนี้แต่จริงๆมันคือย้ายมาตรงนี้แหละนะครับหมายถึงเพิ่มเข้าไปพอเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันตัดกันได้แล้วนะครับหมายถึงเพิ่มเข้าไปก็เพิ่มทั้ง2ข้างเพิ่มหัวปีเข้าไปข้างละ2หัวมันจะได้คูณกันลงตัวนะครับมันจะทำให้เท่ากันอยู่นะไม่ได้เกิดความเสียหายกับระบบเข้าใจความหมายนะตัดกันได้ยังนะครับโทษทีตัวเลขเหมือนกันสามารถตัดกันได้นะครับอันนี้เราเรียกว่าเซตนะเซตตัดเลยปึ๊บตัดนะครับตัดแล้วก็เหลือแค่นี้เองตัดแล้วเนี่ยถ้าเราจะมองนะมันก็เหมือน470คูณ R1 แล้วก็คูณ1คูณ1ก็เท่ากับตัวนี้ก็ไม่มีความหมายส่วนตัวนี้ก็เหลือแค่หาร1ก็เหลือแค่ตัวนี้ก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นก็ยุบรวมลงมาเลยนะครับยุบรวมลงมาอันนี้กระดาษมันจะเลอะๆหน่อยนะพยายามแก้โจทย์ตามนะก็จะเหลือ470คูณ R1 นะเท่ากับนะครับตรงนี้แหละเราจะต้องยกลงมานะครับอันนี้มันยุบแล้วไงยุบแล้วตอนนี้เราจะต้องแก้เจอแบบนี้เราก็งงอีกแล้วนะครับใครแก้ไม่ได้ก็งงนะครับผมก็งงนะครับผมคิดเรื่องแก้ตรงนี้ประมาณวันหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการหาคำตอบด้วยตัวเองนะพยายามเลคเชอร์ว่าแหล่งที่มาที่ไปของการได้มาซึ่งไอสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรนะพยายามเขียนใส่กระดาษนะครับทุกอย่างเลยทดจนได้วิธีการได้คำตอบนะวิธีการคือนะครับตรงนี้มันมีคูณอยู่ถ้าเราจะหาอะไรมาตัดตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ตรงนี้อย่างน้อยมันจะต้องมีคูณสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้มันก็มีคูณนะเนี่ย110คูณ r เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันดันอยู่ในนี่ไงอันนี้เราจะใช้คุณสมบัติการคูณกระจายเข้าไปนะครับก็เหมือนกับว่าเราก็เอา110เนี่ยมาคูณตรงนี้นะครับแล้วก็เอา110มาคูณตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็นเซตหนึ่งนะครับเซตหนึ่งก็คือ110คูณนะครับคูณ470ก่อนนะครับบวกนะครับตัวบวกนะยังคงบวกอยู่นะบวกอีกเซตหนึ่ง110นะครับ110คูณคูณ r1 นะครับละแบบนี้หมูตู้แล้วแบบนี้ใกล้แล้วแบบนี้ใกล้แล้วนะฮะแบบนี้ใกล้หมูแล้วเห็นแววว่าจะย้ายได้แล้วด้วยนะครับการที่จะลบตัวแปรเนี่ยตรงนี้อย่างน้อยเราจะต้องลบออกนะครับเราจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกันตรงนี้นะที่เหมือนกับแพทเทิร์น470คูณ R1 เนี่ยแพทเทิร์น110อันนี้คูณ447นะ110คูณ470เนี่ยแพทเทิร์นมันไม่เหมือนไงเพราะว่าอันนี้มันเป็น470บวก R1 นะแพทเทิร์นมันคือ R1 เนี่ยอันนี้พอได้อันนี้คือ110คูณ R1 เนี่ยอันนี้เราคือย้ายได้ย้ายก็ย้ายทั้งเซตนะครับเซตนี้มีไว้บวกใช่ไหมแล้วก็เอามาลบซะลบ110นะครับคูณ R1 นะครับลบก็ลบทั้ง2ข้างนะครับลบก็ลบทั้ง2ข้างนะครับลบ110คูณ R1 นะครับมีเอาไว้ลบนะเนี่ย R1 นะฮะลบก็ลบทั้ง2ข้างทำอะไรก็เหมือนกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการแก้สมการนะแก้แบบมินิมอลนะแก้แบบมินิมอลนะครับนี่ผมยังงงอยู่เลยทุกวันนี้นะครับแบบนี้ลบกันได้แล้วนะครับเซตเนี้ยลบได้แล้วนะพอลบกันเนี่ยแต่ R เนี่ยเขาไม่ลบนะR มันลบ R ไม่ได้ก็ยังเหลือ R จริงๆมันก็มี R 2ตัวแล้วแหละถือว่าลบ R 1ตัวไปแล้วกันมันก็เหลือแค่ R ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะลองไปจินตนาการตรงนี้นะแบบนี้ลบกันได้เลยครับลบแล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ0 6
แล้วก็5นะครับคูณนะครับ r1 นะครับไม่ใช่พูดผิดแหม3เห็นไหมลบไปลบมาก็เพี้ยนแล้วนะคูณ r1 นะลบแล้วจะได้360นะ360คูณ r1 เท่ากับนะครับตรงนี้มันลบกันแล้วก็หายแล้วใช่ไหมตรงนี้ล่ะคูณเลยนะครับคูณเลยนะครับ110คูณ417ครับนะใกล้แล้วอาจจะสับสนนิดนึงนะอันนี้จริงๆถ้าคำนวณเป็นมันก็ไม่ได้ยากเลยนะแต่ว่าอันนี้เราเผื่อท่านไหนที่คำนวณไม่เป็นเนาะนะครับ110คูณ470ได้เท่าไหร่ครับ51700นะครับแบบนี้ก็หมูตู้แล้วนะครับเจอสมการแบบนี้ก็ง่ายเลยนะครับง่ายยังไงนะครับง่ายยังไงเอ่ยนะครับลองวิเคราะห์สิถ้าเราจะย้ายสมการแบบนี้ย้ายยังไงสมมติว่าตัวคูณมันอยู่ข้างหน้าบางคนย้ายไปไม่เป็นเอาไปหารด้านบนบ้างนะเป็น360ส่วนตรงนี้เราจะย้ายคำตอบมันก็จะไม่ถูกนะครับวิธีการเลยว่าอันนี้ก็คือถ้าเราจะมองนะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งอยู่ใช่ไหมมันส่วนหนึ่งอยู่นะครับถ้าเราจะเอาให้มันหายไปเนี่ยเราก็คูณทั้งสองข้างนั่นแหละคูณเศษ1ส่วน360นะครับเห็นไหมคูณ1ส่วน360นะอันนี้ตัดได้ยังตัดได้แล้วคูณก็คูณทั้งสองข้าง1ส่วน360เห็นไหมวิธีการคือทำอะไรให้เหมือนกันทำทั้งสองข้างไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครย้ายไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็ทำให้เหมือนกับว่าอันนี้มันส่วนหนึ่งอยู่นะครับจะหารได้มันก็ต้องตัดกันได้เนี่ยตัดได้แล้วนะครับ1คูณ1ก็ได้1 1หาร1ก็ได้1ก็จะเหลือ r1 นะครับเท่ากับนี่คือคำตอบนะครับนี่ r1 ตรงนี้คือคำตอบตัวนี้นะครับหาเลยนะครับ r1 คูณ51,000คูณ700ไม่ใช่51,700นะครับคูณ1ก็ได้ตัวนี้แหละนะครับหาร360นะครับ143โอห์มนะครับ143.6นะครับ143.6โอห์มตรงเป๊ะเลยตรงไม่ตรงไม่รู้นะครับมันจะต้องไปเข้าสูตรแล้วจะต้องได้110นะครับนี่แหละคือคำตอบนะครับคือ R1 เราหามาถ่วงไว้ R1 เนี่ย143โอห์มนะครับเราก็ไปหา VR ตรงเนี้ยนะครับเราก็ซื้อมาใช่ไหมแล้วเราก็หมุนเลยนะครับเลือกมาสักขาหนึ่งเลือกมาสักคู่หนึ่งหมุนให้ได้143โอห์มแล้วก็ไปบัตรกีใส่เข้าระบบเข้าไปนะครับมันก็จะถ่วงค่าได้ไม่เกิน110โอห์มนะครับประมาณนี้จริงไหมการได้มาซึ่งคำตอบเราถูกไหมเราจะต้องพิสูจน์คำตอบได้นะครับจะต้องเอาสูตรตัวนี้ไปใส่ตัวนี้พอใส่ตัวนี้นะครับคูณการโชเชออกมาแล้วจะต้องได้110นะครับแล้วก็ขอกระดาษว่างๆสักอันหนึ่งนะครับอันหนึ่งนะ470คูณ143.6หาร470บวก143.6นะครับเท่ากับเท่าไหร่มันจะต้องเท่ากับเท่านี้นะจะต้องเท่ากับเท่านี้เราหาเลยครับ470คูณ143.6เท่ากับเท่าไหร่นะครับ67492นะครับ67492นะตัวนี้บวกกันบวก143.6เท่ากับเท่าไหร่613.6นะครับแล้วก็เอา67492หาร613.6ตึ๊บนะครับ109จุดเท่าไหร่ครับจุด99พี่มันไม่ตรงมันต้องตรงคณิตศาสตร์มันต้องตรงเป๊ะมันจะต้องตรงสิถ้า109.99มันก็ไม่ใช่110คำนวณออกมาแล้วได้109.99พี่อย่างนี้มันก็ผิดนะสิคณิตศาสตร์มันจะต้องคูณออกมาได้เป๊ะนะครับไม่ได้นะครับคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นค่าโดยประมาณไฟฟ้าก็เป็นค่าโดยประมาณ0.99หรือห่างกันแค่นิดหน่อยนะผลลัพธ์ไม่ต่าง
นะครับในเชิงไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นมันเป็นวงจรที่สามารถใช้งานได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอะไร เมื่อกี้เราหา อะไร R1 นะอันนี้เราหา R1 นะครับ R1 ถ้าเราหา143โอห์มมาค่อมนะค่อมไอตัว470ไว้เนี่ยมาถ่วงไว้เนี่ยเจ้า VR ตัวนั้นเนี่ยจากที่มันจะปรับได้ตั้งแต่0โอห์มจนถึง470โอห์มมันจะปรับได้แค่0โอห์มจนถึง110โอห์มเท่านั้นครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับไปลองกันเลยนะครับ143โอห์มใช่ไหมนะครับไม่แน่ใจว่าที่ผมเตรียมไว้นี่มันกี่โอห์มนะเดี๋ยวมาดูไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ160ที่ผมเตรียมไว้คือ160ไม่เอานะไม่เอามันจะต้องเอา143โอห์มสมมุติว่าในกรณีที่เราหาตัวต้านทานแบบนี้ไม่ได้เนี่ยในบางสถานการณ์หาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยหรือร้านเราเนี่ยเขาควรจะมี VR ตัวนี้ไว้สักตัวหนึ่งนะครับเป็นประโยชน์มากนะ VR ตัวเล็กเนี่ยปรับได้30รอบนะ20รอบถึง30รอบละเอียดยิบเลยตัวเนี้ยนะใช้ในการmodify ในการซ่อมอะไรได้เยอะเลยนะครับแต่มันเล็กนะมันเล็กเวลาเราใช้เนี่ยมันจะต้องไปบัตรกรีอะไรอย่างเงี้ยนะดีๆนะ143โอห์มจุด6นะครับหรือ143โอห์มนั่นแหละนะครับแล้วคราวนี้ VR แบบนี้เขาใช้ยังไงล่ะทางขาออกเลยนะครับแบบนี้นะครับจะได้วัดได้VR แบบนี้มันมีจุดสังเกตนะเดี๋ยวทุกท่านไปซื้อมาทุกท่านไปซื้อมาก็ดูได้นะมันเล็กมากนะโครงสร้างเขาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมขอส่องก่อนมันเล็กมากจริงมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเจอแล้วนะครับโครงสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ยเขาจะมี3ขานะโครงสร้างนะโครงสร้างเขาเป็นแบบนี้นะ VR เป็นหลงงอขาอีกนะครับนี่คือขา1ครับขา1อยู่ทางนี้นะขา1จะอยู่ตรงหัวทองนะครับขา1อยู่ตรงหัวทองขา1นะขา2นะขา3ถ้าเราใช้ในลักษณะปรับแรงดันเนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้เพียวๆนะไปปรับแรงดันเนี่ยขา3จะต้องเป็นไฟเข้าขา1ไปแตะกราวนะครับขา2เนี่ยไฟจะออกมานะครับแต่ถ้าเราเนี่ยกะจะเอาไปถ่วงนะครับเราเลือกมาสักคู่หนึ่งก็ได้เราเลือกมาสักคู่หนึ่งกับคู่2หรือคู่2กับคู่3ก็ได้นะครับอันนี้มันเป็นโอ้ยเล็กมากจริงนะครับโอเคเนี่ยอันนี้คือเขามาร์กว่า102เนี่ยนะ110คือ10นะเติม0ไปอีก2ตัวก็เป็น 1,000 นะครับ102นี่คือ 1,000 นะถ้า103ก็คือ 10,000 10เติม0ไป2ตัวหรือ10คูณ10คูณ100เนี่ย2ตัวก็เป็นหลักร้อยนะครับหน่วย10 100อะไรอย่างเงี้ยนะ0ตัวสุดท้ายนี่คือปริมาณ0ที่เติมเข้าไปนะครับ102ก็คือ 1,000 โอห์มนะครับหรือ 1K เดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับนี่มีโอเคยังมีคนคิดตามนะการลืมแลบขอบคุณมาก110โอห์มนะครับและถูกต้องเลยนะครับสูตรไล่ดูดีๆมันก็จะฝึกในเรื่องของการแก้สมการนะครับไปฝึกเรื่องการแก้สมการแค่นั้นเองย้ายไปย้ายมามีประโยชน์นะทำให้สมองเราโตด้วยเมื่อวานก่อนสมองผมได้โตมากนะครับบอกเลยนะครับที่หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อะไรหรอกครับนะมีงานกำลังเตรียมงานกันนะครับกำลังเตรียมจะไปงานนะครับพอดีมีงานแต่งนิดหน่อยนะครับงานแต่งน้องชายนะครับก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้ใช้คู่1คู่2หรือคู่2คู่3ก็ได้นะสมมติ
สมมติว่าผมใช้คู่1กับคู่2แล้วกันเนาะผมก็คีบนะครับคีบนะตอนนี้คือมันปรับมาที่ 5K แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบตัวนั้นก่อนนะโอเคนะครับ VR แบบเนี้ยนะครับใช้ในการโมสวิตชิ่งนะครับโมอะไรต่างๆได้เยอะเลยนะครับเป็น VR ที่ควรมีติดบ้านไว้นะสำหรับช่าง DIY นะครับเราได้คู่1กับคู่2นะผมเลือกคู่1กับคู่2มานะครับตอนนี้มันได้500โอห์มแล้วนะผมปรับไว้เลยปรับมาที่ 143.6 โอห์มเลยนะครับเขาเล็กจริงๆนะครับเล็กผมปรับนะผมหมุนตอนแรกที่เราหมุนเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกนะครับให้สังเกตอันนี้แสดงว่ามาถูกทางนะมาถูกทางคือเวลาเราหมุนเนี่ยมันลดใช่ไหม143.6นะครับ143.6นะหมุนไปเลยนะครับแล้วนำค่าตัวเนี้ยไปบัดกีเข้ากับระบบตัวที่เราเตรียมไว้นะครับมันจะทำให้เราเวลาปรับสูงสุดเนี่ยมันจะสูงสุดได้ที่110โอห์มเท่านั้นมันจะไม่เกินนั้นนะครับมันจะถ่วงเอาไว้หมายว่าเป็นตัวทานที่เอาไว้ถ่วงค่า143ปรับเพลินไปนะ143ปั๊บตรงเป๊ะ นะครับตรงเป๊ะนะเบี้ยวนิดนึงนะครับเบี้ยวตรงเป๊ะนะครับประมาณนี้ตรงเป๊ะนะแล้วเราอย่าหลงประเด็นนะเราปรับเนี่ยเราเลือกใช้คู่1กับคู่2นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาไปใส่เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเราก็ต้องเอา1กับ2เนี่ยไปใส่นะไปบัดกีเข้าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเลือก1กับ2เนี่ยไปบัดกีใส่อย่างนี้เดี๋ยวผมบัดกีเลยนะบัดกีตรงนี้เลยนะครับให้เห็นสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมเครื่องมือแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะได้ไปทดลองขอตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเตรียมแมสเตรียมตัวระบบบัดกีผมก่อนตะกั่วนะครับตะกั่วเนี่ยเวลาผมเสร็จตะกั่วผมจะใส่กระปุกนะจะได้ไม่ต้องไปทิ้งรวมกับขยะทั่วไปนะครับแล้วก็อนาคตก็ถ้ามันได้เยอะเราก็เอาไว้ขายได้นะครับไปขายให้ร้านรับซื้อตะกั่วการลืมแลบภูมินสุขหอมใช่ครับอันนี้คือจำลองเกณฑ์น้ำมันเลยนะครับ
สวยงามได้แล้วนี่ก็คือวิธีการถ่วงค่าความต้านทานนะครับมันจะเป็นการทำให้ VR ตัวนี้ปรับสูงสุดได้ไม่เกินอะไรมันจะทำให้ VR ปรับสูงสุดได้ไม่เกิน110โอห์มนะครับด้วยค่าความต้านทานที่เราเอามาถ่วงเนี่ย143โอห์มที่เราไปคำนวณมามันจะปรับได้ตั้งแต่0ถึง120โอห์มมันจะปรับได้ตั้งแต่0ถึง110โอห์มนะครับ จริงหรือเปล่านะครับจริงไม่จริงก็จะต้องพิสูจน์นะครับก่อนที่เราจะไปทดลองป้อนไฟอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาปรับเย็นก่อนนะครับคราวนี้นะเดี๋ยวผมคีบให้ดูนะครับแล้วมันจะทำให้วงจรของเราที่เรานำไปประยุกต์ใช้เนี่ยเขาไม่เพี้ยนนะครับในเรื่องของแรงดันนะครับโดยเฉพาะแรงดันอ้างอิงนะครับหรือ voltage reference ให้ MCU นะ100โอห์มนะครับเดี๋ยวผมดูนะอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะรู้สึกมันจะลดลงแต่ผมหมุนกลับนะครับเนี่ยตรงเป๊ะเลย110โอห์มตรงแม็กเลยท่านผู้ชมโธ่เนี่ยดูนะนี่ไม่ได้ acting นะแหมอยากให้มารู้จังเลยท่านผู้ชมไปทำดูได้นะครับจริงๆนะท่านผู้ชมไปทำจริงนะสูงสุดเนี่ย110โอห์มตรงเป๊ะเลยนะครับสูตรไม่พลาดเลยนะครับคำนวณถูกต้องนะครับโอ้โหแบบมอเตอร์ไซค์ท่อเสียงดีอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ไปนั่งตัดคลิปอีกนะครับไปนั่งซอยในไลฟ์นะใครเข้าใจกดหนึ่งครับใครเข้าใจกดหนึ่งเข้าใจสิ่งที่เราอินสปายเข้าใจสิ่งที่ใครเข้าใจสูตรกดหนึ่งหรือไม่เข้าใจต้องการขออีกรอบก็ได้นะถ้าเข้าใจผมก็จะข้ามไปเลยนะถ้าไม่มีใครแบบขออีกรอบได้ไหมตอนนี้มี VR ค่าเท่าไหร่ลองส่งมานะครับ VR ส่งตัวเลขมาเดี๋ยวเรามาคำนวณดูเนี่ยครับพอปรับลงนะผมปรับลงสุดเนี่ยค่าความต้านทานเนี่ยนะครับจะต้องมากแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปใส่ในระบบเนี่ยมันจะมีค่า R2 ที่110โอห์มเท่ากับ R1 แรงดันจะถูกหารครึ่งเป็น5โวลต์5โวลต์คือน้ำมันหมดนะครับ5โวลต์คือน้ำมันหมดคือเราหมุนสุดเนี่ยหมุนกลับมาสุดน้ำมันหมดแต่พอเราหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้นความต้านทานเนี่ยจะเริ่มลดลงหมุนขึ้นความต้านทานลดลงมันจะลดลงได้ถึงไหนมันจะลดลงได้ถึง0โอห์มนั่นแหละ0โอห์มไม่ใช่ปัญหาก็บอกแล้วอย่างที่บอกมาในคลิปเลย0โอห์มไม่ใช่ปัญหาครับ0โอห์มเนี่ยตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยมันก็คือดึงไฟลงกราวหมดเท่านั้นเองแต่ว่ามีปัญหาคือมันปรับได้สูงสุดเนี่ยมันทะลุเกจเขาเรียกว่าทะลุเกจปรับได้สูงสุดแทนที่จะปรับได้สูงสุด110โอห์มแต่ว่าปรับได้สูงสุดเป็น470โอห์มนะครับจะทำให้แรงดันเพี้ยนนะครับผมก็ปรับเพิ่มขึ้นไปนะสังเกตว่าโอห์มเนี่ยมีความละเอียดนะโอห์มมีความละเอียดนะครับไม่ดิ้นไม่ดีดนะครับไม่ดิ้นไม่ดีดเลยนะครับไม่ดิ้นนะดูสิละเอียดตรงเป๊ะเลยนะครับได้จน0โอห์มนะครับ0โอห์มเป็น 0.7 นะครับปรับลงนะครับปรับลงคือน้ำมันลงนะน้ำมันลงค่าความต้านทานจะมากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่การประยุกต์ใช้ในวงจรเกจน้ำมันในการอ่านค่าถังน้ำมันนะไม่ใช่พูดผิดอันนี้ไม่ใช่แค่วงจรที่อยู่ในการอ่านค่าน้ำมันของวงจรลูกลอยหรือเกจน้ำมันนะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของแสงเป็นเรื่องของกระแสอ้างอิงหรือเป็นเรื่องของแรงดันเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้เลยการถ่วงค่าความต้านทานไม่จำเป็นจะต้องไปซ่อมเดินมาอย่างเดียวนะครับซ่อม power supply ซ่อม switching ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะหมุนสูงสุดครับ110โอห์มตรงเป๊ะนะครับ110โอห์มตรงเป๊ะนะนี่ผมหลับตานะผมหลับตาแล้วนะผมหลับตาเนี่ยพอผมหลับตาเนี่ยผมไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ตัวเลขมันเท่าไหร่ใช่ปะอันนี้คือสุดแล้วนะสุดแล้ว110โอห์มจริงไหมครับตรงเป๊ะเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบเข้ากับระบบไฟนะไปทดสอบเข้ากับระบบไฟนะครับประมาณนั้นนะสูตรนะสูตรก็คือมันจะมาจาก R1 คูณ R2 หารด้วย R1 บวก R2 นะสูตรขนานตัวต้านทานนั่นแหละนะครับเราจะต้องหาทีละส่วนก่อนเราจะต้องหาตัวต้านทาน R1 ก่อนส่วนการได้มาคำนวณมาแล้วเนี่ยถ้าคำนวณมาแล้วเนี่ยได้143โอห์มโอ้บางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันมีตัว VR เล็กๆแบบนี้เนาะโอ้นะครับ143โอห์มเอาอะไรมาใช้ล่ะนี่ไงไปเอามาใช้มันใหญ่นะมันใหญ่มันใส่ไม่ได้เนี่ยมันก็มีตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆเขาก็มีให้นะครับในบางวงจรตัวเล็กๆแบบเล็กๆเล็กกว่านี้ก็มีอีกนะมีอีกนะมีอีกนะเล็กแบบนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาใส่กับระบบกันนะครับเราจะใส่เข้าไปในระบบนะครับแล้วก็คือตรงนี้นะครับเราก็ใส่อยู่หลัง R นะครับก็เปรียบเสมือนว่ามันเป็น R2 นะ R2 ก็ลงกราวนะครับอันนี้คือกราวนะกราวก็เป็นรูตรงนี้ตรงไปนะครับอันนี้เป็นกราวนะครับอันนี้เป็นไฟบวกนะฮะบวกนะวงจรนี้ตอนนี้นะครับเราก็ไปใส่ค่านิดนึงนะครับเราคำนวณมาแล้วนี่นะครับเมื่อตะกี้ก็คือโจทย์ที่ต้นคลิปใช่ไหมสิ่งที่เราต้องการคือ110โอห์มคือ R total อันนี้เราเรียกว่า R1 ผมสมมุติว่าเป็น R อะไรผมสมมุติว่าเป็นอันนี้คือ R1 นะ R1 R2 เนี่ยเราไม่รู้นะครับ R2 เราไปคำนวณมาแล้วเนี่ยมันได้143โอห์มนะครับนี่ผมเขียนผิดนะบางทีนะเขาเรียกว่าตามนะบางทีอาจารย์พี่สมมติตรงนี้ว่าเป็น R1 ตรงนี้เป็น R2 นะครับผ่านไปแวบหนึ่ง30วิพี่ไปคำนวณแบบนี้นะครับผ่านไป30วิพอพูดไปพูดมาพี่ไป470คูณ R1 นะครับจริงๆมันย้ายตำแหน่งได้สลับได้มันไม่ต่างนะเขาเรียกว่าตามนะให้เวลาพูดไปให้ตามด้วยตามนะคำนวณมาแล้วเนี่ย R2 เนี่ยเราได้143.6นะครับคำนวณมาแล้วนะคำนวณมาแล้วเนี่ย R ฟิกค่าได้143.6เราเอามาใส่เรียบร้อยนะตอนนี้เราฟิกอยู่ที่103.6เราเอามาใส่กับตัว VR ใส่เข้าไปจุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ค่าสูงสุดที่ปรับได้ไม่เกิน110โอห์มเท่านั้นนะครับเราเรียกว่า R max หรือ R total R รวมเรียกว่า R รวมนะครับวงจรตรงนี้นะครับวงจรตรงนี้ที่เราจัดระบบเนี่ยนะครับมันก็คือตรงนี้เลยนะครับคือวงจรนี้เลยนะส่วนในเรื่องของการวัดตรง 10K ไป MCU เนี่ยอันนี้เราสมมุติเฉยๆไม่ต้องเราจะวัดตรงนี้นะวัดตรงนี้นะครับว่าได้แรงดันเท่าไหร่นะครับทันทีที่เราต่อไฟ11โวลต์เข้ามามันจะสตาร์ทไม่เกิน5โวลต์เข้าใจความหมายนะมันจะสตาร์ทไม่เกิน5โวลต์ซึ่งก่อนหน้านี้มันสตาร์ทอยู่ที่8โวลต์ซึ่ง MCU มันเพี้ยนแล้วนะครับ MCU เพี้ยนนะต่อไฟเข้ามานะครับตัววัดนะครับตรงนี้เราใช้ตัวนี้วัดได้เมื่อกี้ผมก็ลืมคิดไปนะมิเตอร์ผมเนาะเราสามารถที่จะสมมุติว่าสายของใครชำรุดใช่ไหมเราสามารถตัดฐานของเจ้าแบบนี้แต่ระวังมือนะก็อันตรายอยู่นะย้ำนะว่าอันตรายตัดแบบนี้นี่สมมุติว่าฐานเก่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ตัดเอาแต่หัวนะครับตัดเอาแต่หัวที่จุ๊บได้หรือในเน็ตถ้าใครหาหัวจุ๊บที่ลงไปในเบ้านี้ได้เนี่ยสามารถเราจะคัสตอมนะครับเขาเรียกว่าคัสตอมสายเองคัสตอมสายวัดเองได้ตัวนี้ก็ได้มาจากสายไฟ AC นะครับซึ่งสายใหญ่นะครับแล้วก็ปอกมาเป็นสายลายกับนิวตันนะครับแดงดำนะครับแต่ว่าบางทีทำไปทำมาครับผมก็เอาแดงมาใส่สีฟ้าซะงั้นนะครับบางทีจังหวะมันเบลอนะ
จังหวะมันเบลอก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาจะเอามาใช้เราก็คอสตอมของตัวเองนะครับคอสตอมให้ดีนะครับคอสตอมให้ดีหมายให้ดีเขาเรียกว่าหมายเวลาจะใช้ก็หมายต้องรู้จักการหมายนะครับตอนนี้ VR เราปรับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ทันทีที่ไฟสตาร์ทเข้ามาที่11โวลต์เนี่ยวงจรเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ไม่เกิน5โวลต์นะครับ3 2 1จริงแท้เลยนะครับจริงแท้เลยสตาร์ทอยู่ที่ 4.9 คือน้ำมันใกล้หมดนะครับเขาเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับถามว่าอันนี้5โวลต์แล้วเห็นไหมเขาเรียกว่าค่าความคลาดเคลื่อนมันขึ้นไปมันดิ้นได้เพราะว่ามันไม่มีตัวเก็บประจุไงไม่มีตัวเก็บประจุเขาเรียกว่าการลบความถี่ก็จะมีสัญญาณกวนแรงดันมันก็จะดิ้นจะดีดได้ถามว่าถ้าเราปรับสุดแล้วนะอันนี้เราเรียกว่าการจูนร้อนนะการจูนร้อนนะถามว่าถ้าเราคำนวณมาแล้วเนี่ยมันออกตรงๆเลยนะครับเขาเรียกว่าคำนวณกระดาษนะคำนวณกระดาษมันจะเป็นค่าเสมือนคำนวณกระดาษเนี่ยออกมาเนี่ยถ้าเอา R พวกนี้มาใส่นะครับตรงนี้จะได้5โวลต์นะครับก็ได้5โวลต์เนี่ยประมาณนี้นะเขาเรียกว่าค่าความเสมือนเนี่ยมันค่อยๆขึ้นนะครับมันไม่มีตัวเก็บประจุไงค่าความเพี้ยนมันก็จะมีมันก็จะดิ้นดีดบ้างไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันจะไม่เกินนี้หรอกนะครับไม่เกินนี้สรุปแล้วคือตอนนี้คือแม็กอยู่ที่5โวลต์เวลาเราปรับน้ำมันขึ้นนะปรับน้ำมันขึ้นเนี่ยแรงดันก็จะต่ำลงนะครับปรับไปเรื่อยๆนะครับแรงดันจะต่ำลงแล้วก็มีความละเอียดมากละเอียดสุดๆเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวต้านทานแบบทดรอบนะครับละเอียดมากนะครับนี่เห็นไหม7 4 5 6โอ้โหละเอียดพอเราถ่วงค่าแล้วนะครับมันจะมีความละเอียดมากเลยนะมีความละเอียดนะทุกท่านก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับประมาณนั้นนะประมาณนี้นะครับ3อันนี้คือน้ำมันครึ่งถังนะน้ำมันครึ่งถังก็จะอยู่ประมาณนี้น้ำมันครึ่งถังจะอยู่ประมาณ3ครึ่งถังจะเป็นจุดที่อยู่นานที่สุดกว่าเพื่อนนะในเกณฑ์น้ำมันนี่คือน้ำมันใกล้เต็มถังนะครับนี่คือน้ำมันเต็มถังนะครับน้ำมันเต็มถังก็คือ0โวลต์นะครับน้ำมันเต็มถังคือ0โวลต์ทำไม0โวลต์แล้วน้ำมันเต็มถังมันขึ้นอยู่กับ MCU เขาเขียนแบบนั้นนะครับมันเรื่องของเขาเราก็เขียนได้นะใครไปทำอะไรก็ได้นะครับพวกนี้มันเป็นของมันมีอยู่นะครับมันมีอยู่คือเราไปทำอะไรก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใช้ทำอะไรก็ได้ใช้ถามว่าพอเราเรียนรู้หลักการนี้แล้วใช่ไหมแม้กับเราไปดูเรื่องของตัว LDR เมื่อเขาได้รับแสงความต้านทานของ LDR ก็จะต่ำลงหลักการนี้เลยนะครับเอาไปเขียนโปรแกรมเอาไปไม่ใช่แค่เขียนโปรแกรมนะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าการโปรแกรมเชิงวงจรนะครับเรายังทำได้เลยนะครับทำอะไรก็ได้จริงๆนะครับประยุกต์ใช้สุดท้ายแล้วมาจากสูตรตัวนี้เลยนะครับสุดท้ายแล้วนะเราจะหา R ตัวนี้ได้เนี่ยเราจะหา R มาถ่วงได้เนี่ยหนึ่งเลยเราจะต้องรู้ว่า R ที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่นะคือ R2 นะอันนี้คือ R2 เราต้องการเท่าไหร่เราต้องการ110โอห์มเราต้องการ110โอห์มมันถึงได้เกิดองค์ประกอบที่2ขึ้นองค์ประกอบที่2คือฉันมี VR ค่าเท่าไหร่อยู่สมมุติว่าฉันมี VR ค่า 1,000 โอห์มอยู่แล้วก็เอา 1,000 เนี่ยไปเข้าสูตรนะครับไปเข้าสูตรตัวนี้ตรงนี้เราสมมุติว่า 1,000 ที่เราจะเอามาใส่เป็น R1 ใช่ไหมเราก็เขียน R1 คูณ R1 ได้ 1,000 ก็เขียน 1,000 คูณ R2 หารด้วย 1,000 บวก R2 เท่ากับ R total คือ110นะครับ R total คือ110นะแล้วก็เขียน110ก็ย้ายสูตรลงมาเรื่อยๆย้ายสูตรลงมาเรื่อยๆนะครับย้ายสูตรลงมาเรื่อยๆนะครับก็ใช้หลักการตัดนะครับตัดเลยก็คืออาจจะเป็นบางสถานการณ์อาจจะเป็นคูณจำนวนเต็มหารด้วยส่วน1บางสถานการณ์อาจจะคูณด้วย1หาร300อะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นสถานการณ์ที่พลิกแพลงมันขึ้นอยู่ว่าไอ้ตัวที่เราจะไปตัดนั้นมันอยู่ตำแหน่งไหนนะถ้าตัวที่เราจะไปตัดมันเป็นตัวเลขอยู่ตำแหน่งจำนวนเต็มการคูณเวลาเราจะไปตัดเนี่ยเราจะต้องเอาหารด้วย1ส่วนตัวมันหารด้วย1ส่วนตัวที่เราจะไปตัดมันจะตัดกันได้นะครับหมายถึงว่า
พอตัดนะมันจะเหลือ1นะครับก็คือเหลือ1ก็คือคูณอะไรก็ได้1นะครับประมาณนี้ทำแบบนี้นะครับสเต็ปนะก็คือคูณกระจายเข้าไปคูณกระจายนะครับแก้ตรงนี้มันบวกอยู่ก็เอามาลบนะครับลบก็ลบเป็นคลาสลบเป็นคลาสลบทั้งระบบลบก็ลบทั้ง2ข้างลบก็ลบทั้ง2ข้างนะครับการลบสมการการคูณนะการลบสมการการคูณก็ลบแบบนี้ได้เลยนะสมการการคูณสมมติว่าเราจะเอา470คูณ r1 ลบด้วย110คูณ r1 เนี่ยสามารถลบกันได้เลย470ลบ110เท่ากับนี้แต่ว่าตรงนี้ลบกันไม่ได้นะครับตรงนี้ยังคงอยู่นะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือแค่นี้ปุ๊บเราก็ย้ายได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะแค่นี้แรงดันตัวเรือนไม้นะครับหรือตัวเขาเรียกว่าวัดเกจน้ำมันนะครับหรือวัดอุณหภูมิก็น่าจะเป็นหลักการนี้แหละนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องสอบถามพี่ช่างหน่อยนะครับในเรื่องของFortuner เนี่ยนะครับสำหรับงานที่คลิปที่แล้วนะครับที่ไลฟ์แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในคอร์สหลังบ้านนะก็ผ่าน 100% นะครับส่งไปให้ลูกค้าแล้วก็โทรไปว่าลูกค้าใช้งานได้ปกติแล้วก็ Isuzu FRR นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับก็ไปติดตามรับชมกันนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโน้ตฮาวในส่วนของสูตรที่มาที่ไปนะครับสุดท้ายแล้วการขนานนะครับเราจะใช้ในสถานการณ์ใดการเลือกตัวต้านทานที่ค่าหาไม่ได้นะครับใช้ VR แบบไหนมาแก้นะครับเลยนะเราจะต้องรู้ว่า VR ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็คือ VR นะครับโมเดลของ VR นะครับก็จะมีอยู่3ขาให้จำแบบนี้นะครับอันนี้คือโมเดลนะโมเดลคือมาตรฐานของการผลิตเนี่ยเขาจะมาร์คขา1ขา2ขา3มาให้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับต่อให้จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็จะมาร์คมาให้นะครับถ้าเขาไม่มีที่พิมพ์จุดสังเกตคืออะไรจุดสังเกตคือบางทีเขาก็จะเรียง2ขาให้ตรงก่อนส่วนขาที่2บางทีก็จะไม่ได้ตรงพินก็จะเขียนไว้ที่ไหนไม่รู้นะแต่เขาจะเขียนมาอย่างน้อย2ขานะที่ตรงนะครับประมาณนั้นส่วน VR แบบนี้นะครับจะไม่ทดรอบนะ VR แบบนี้เราเรียกว่า VR 70% นะครับมันจะหมุนได้แค่ 70% ของตัวรอบนะครับเนี่ยถ้าเราปรับแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือสุดนะหมุนไปแค่ 70% ก็สุดแล้วนะครับอันนี้ไม่ทดรอบเขาจะมีความหยาบมันก็จะเต็มวัยนะครับเวลาปรับมันจะเลือกสเกลได้น้อยมันจะหยาบแต่ถ้าเป็น VR แบบทดรอบเนี่ยเขาก็จะมีข้อดีคือเขาปรับละเอียดนะครับตัวนี้รู้สึกจะ20รอบนะส่วนตัวเล็กนี่30นะถ้าผมจำไม่ผิดนะคาดเคลื่อนได้ไม่เป็นไรพวกนี้ไฟฟ้าสามารถคาดเคลื่อนได้ไม่ต้องตรงสูตรนะครับวิศวกะก็ยังใช้ได้ตรงสูตรบ้างไม่ตรงบ้างวิศวกรนะหลักการนี้เลยนะครับแม้กระทั่งเราหาตัวต้านทาน 10K ไม่ได้บางท่านคิดว่าตัวต้านทาน 10K จะต้องเป็นพูอัพพูดาวเท่านั้นนะจริงๆแล้วตัวต้านทาน 3K ก็เป็นพูอัพพูดาวได้ 1K ก็เป็นได้นะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่อยู่ในวงจรนะครับประมาณนั้นนะก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะครับไม่ได้เปิดดูเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะใครไม่ทันก็ตามดูย้อนหลังนะครับตามดูย้อนหลังนะครับวันนี้เป็นวันทำงานนะครับวันทำงานทุกท่านก็อาจจะทำงานอยู่ผมก็พอดีผมจะมีธุระนะครับแล้วก็ห่างจากไลฟ์ไปประมาณ 7-8 วันนะครับก็คิดถึงก็คิดว่าจะทำเรื่องนี้แหละนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้แหละนะครับเพื่อแตกยอดให้ลึกมากขึ้นนะครับจะได้ไปประยุกต์การทำงานได้แบบที่โอ้โหหลายมิตินะครับถ้าเปรียบเป็นกังฟูนี่ก็คือไลเขาเรียกว่าถ้าเปรียบกับซามูไรก็คือไร้กระบวนท่านะครับกังฟูก็ไร้กระบวนท่าคือเราสามารถใช้งานแบบไร้กระบวนท่าได้เลยนะครับใช้อะไรก็ได้จริงๆนะใช้อะไรก็ได้เขาทำมาให้นะเขาผลิตมาให้พวกเรานะครับสิ่งหน้าที่ของพวกเราคือนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดการแก้ปัญหางานได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ดีๆจากพี่ DN นะครับน่าจะทำงานอยู่นะทุกท่านน่าจะทำงานแหละนะครับเข้าใจพี่ภูรินทร์สุขหอมพี่กันลืมแลบนะครับโอเคก็กันลืมกันไปกันลืมนะครับนี่กันลืมนะนี่คาถาการลืม VR
โมเดลนี้เลยนะโมเดลจั่วบ้านขาหนึ่งอยู่ซ้ายมือ1 2 3นะต่อไปนี้ต่อไปนี้มองเห็นจั่วบ้านนะโห VR มันต้องเป็น VR จั่วบ้านนะโมเดลนะเรียนรู้แบบนี้นะเรียนรู้แบบมีโมเดลนะครับก็จะได้เข้าใจนะ AI ก็เขาจะมีโมเดลของเขาแต่ว่าเขาเป็นโมเดลที่มนุษย์ตั้งโปรแกรมให้นะครับแต่ว่าการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้จริงๆนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปในด้านใดด้านหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านจะต้องแก้ไขปัญหางานของตัวเองได้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สมาชิกหลังบ้านทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มีเป็นร้อยแล้วนะครับ100ชีวิตนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับก็มีอะไรก็จะมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันแบบนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ ดูก่อนบางทีไลฟ์ก็จะไม่ได้ดู